สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับวันนี้ถกเรื่องของการเมืองกันต่อเลยนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีกระแสข่าวออกมาบอกว่ารัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านี้นะฮะก็จัดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ300 เสียงครับโดยมีพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้ง300 เสียงประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยและยังมีพรรคอื่นๆรวมกันแล้ว300 เสียงโดยที่ไม่มีพรรคกล้าทำผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามคุณอนุทินว่ามีการปิดดีลจัดตั้งรัฐบาล300 เสียงจริงหรือไม่เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ประเด็นนี้นะฮะรวมถึงการเลือกตั้งนะครับที่มีการเลือกตั้งใหม่เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาก็เกิดข้อสงสัยในเรื่องของบัตรเลือกตั้งนะครับว่าที่ตอนแรกนะที่ขั้วบัตรมันจะมีเลข running number ปรากฏว่ามันไม่มีแล้วนะครับสรุปแล้วมีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งใหม่หรือไม่อย่างไรนะครับและแน่นอนก็ต้องจับตานะเรื่องของ44 สสของพรรคประชาชนด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของผมก่อนเลยนะท่านแรกครับท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชนฝ่ายกฎหมายนะครับนายแพทย์วายโยอัศวะรุ่งเรืองครับหมอเก่งครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะฮะและอดีตสสนะครับท่านเทพไทยเสรพงศ์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านนะที่เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเดี๋ยวไปฟังท่านอนุทินพูดกันนิดนึงนะครับผู้สื่อข่าวไปถามว่าตกลงเนี่ยมีการปิดดีลแล้วใช่ไหม300 เสียงใช่ไหมโดยที่มีพรรคกล้าทำใช่หรือไม่ท่านตอบว่าอะไรไปฟังครับอิ่มยัง วันนี้ดูอารมณ์ดีเลย300 เสียงนี่เป็นไงบ้าง ปิดดิวหรือยังคะท่านนายกตอนนี้เรื่องการจัด ดิ ตั้ ว ง ยังไม่เปิดเลยแล้วมาปิดดิวอะไรแล้ว สถานการณ์ยังเหมือนเดิมไหมครับตอนนี้ ก็ตอนนี้ต้องอย่างที่ผมเรียนนะ รกกต รอกกตใช่ไหมให้มันมีความชัดเจนก่อน นายกก็ยังไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้มีการจับขั้วจับอะไรเนี่ยแต่บางพรรคการเมืองที่เขาคาดหวังว่าจะร่วมรัฐบาลเนี่ยก็เหมือนแบบว่าไม่ได้รับการติดต่อก็ออกมาฟาดงาโดยวาจาอะไรอย่างนี้ไหมคะท่านนายก ก็มันก็ทำให้เราสามารถอ่านความในใจของคนที่เราจะต้องไปประสานอะไรต่างๆได้ด้วยซึ่งผมถึงเรียนตอนนี้ปล่อยให้มันนิ่งๆก่อนดีกว่าระฆังยังไม่นับหนึ่งเลยตอนนี้ใช่ไหมครับ ถามคุณเทพไทยก่อนแล้วเดี๋ยวจะถามหมอวายโยนะฮะว่าคิดอย่างไรนะครับแล้วข่าวลือนี้จะจริงหรือเปล่าฮะ เป็นข่าวปล่อยเป็นเกม เพราะ ก็คุณดูดิเวลาเขาปล่อยข่าวมาที่ผ่านมานะ ก็ไม่ได้ออกมาจากปากของคุณอนุทินเลยแต่ว่าก็มีข่าวอยู่ตลอดเนี่ยว่า อย่างเช่นเอาเจ้ากระทรวงนั้นเอาไม่ให้กระทรวงนี้ไม่ให้คนนั้นเป็นรัฐมนตรี ครับ ใช่ไหมปิดดีลแล้วอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเกมเขย่าดูท่าทีดูอาการของพรรคการเมืองต่างๆแล้วก็ค่อยตลบหลังเนี่ยปกติการเมืองเล่นเกมกัน อ้าวจะเล่นไปถึงเมื่อไหร่อะครับ ก็เล่นจนกว่าจะนิ่งไง นี่ยังไม่นิ่งอีกเหรอ ใครจะนิ่งได้ยังไงล่ะไม่รู้เขาเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือเปล่าล่ะ โอ้ ใช่ไหมล่ะ ฮะ พรีพรามขึ้นมาจัดรัฐบาลขึ้นมาแล้วก็ไปจบที่เป็นโมฆะแล้วไม่แห้วเหรอไม่กินแห้วกระป๋องเหรอใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็นี่แหละเขาเรียกนวดกันไปแบบนี้แหละ แสดงว่ามีโอกาสที่พรรคกล้าทำจะมาร่วมรัฐบาลด้วย ถ้าเป็นอย่างนี้ คือผมเนี่ยคือผมยังคิดอยู่ลึกๆนะครับ ผมคิดลึกๆคือผมวิเคราะห์ตั้งแต่ก่อนเขาเลือกตั้งอยู่แล้วว่าน้ำเงินแดงนะเขียวต้องร่วมรัฐบาลเพราะผมรู้เนี่ยว่าพรรคที่จะร่วมรัฐบาลคือพรรคที่มันลงทุนไปเยอะใช้ทรัพยากรไปเยอะเพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกคุณบรรหารเขาพูดแล้วนี่ ว่า เป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้งเป็นรัฐบาลอิ่มหมีพีมันเพราะทุกคนต้องดิ้นรนที่จะร่วมรัฐบาล อันนี้ปกติเลยสันดานนักการเมืองแบบนี้เลย งั้นนิดเดียวสั้นๆก่อนที่จะไปที่หมอวายโยแล้วทำไมภูมิใจไทยถึงเหมือนยังไม่ออกมาพูดชัดเจนว่าตกลงจะร่วมกับกล้าทำ เกมไงเกม เพื่ออะไร เขย่ากันอยู่อ้าวดู เพื่อบีบเขา ก็บีบนวดใช่ไหมจนสุดท้ายคุณเห็นไอ้เวลาหูเหลือมจะกินไก่กินเป็ดไหม ยังไง มันนวดจนกระดูกแตกกระดูกหักกระดูกร่วนไปหมดแล้วก็กลืนเข้าไปเลยเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันแหละมันนวดไอ้จนยอมใช่ไหมนวดไอ้จนยอมตอนนี้ผู้กองก็ไปดูแสงเขียวแล้วเห็นไหมล่ะก็ไผ่ลิกเพื่อนผมก็บอกว่ายังไงก็ได้ยอมทุกอย่างคือยอมหมดทุกอย่างคือยอมหมดแล้วไงตอนนี้เนี่ยก็นวดจนร่วนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลืนถึงเวลาเดี๋ยวก็ต้องจัดการ แสดงว่าคุณเทพไทยก็ยังมองว่ารัฐบาลจะมี
ภูมิใจไทยเพื่อไทยและกล้าทำ ผมคิดอย่างนั้น ผมยังคิดอย่างนั้นอยู่ โอเคหมอวายโยคิดยังไงฮะในประเด็นเกมนี้อันนี้วิเคราะห์กลางๆนะฮะ ผมเห็นตรงกันนะ คือถ้าสมมุติว่าเขายอม คือครั้งเนี้ยทางฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับ ครับ คือตัวภูมิใจไทยเนี่ยดึงหลาย ๆ พรรคเข้ามาเนาะ อย่างพรรคของพี่ลูกท็อปเนี่ยก็คือเข้ามา คือเป็นการจัดตั้งรัฐบาลล่วงหน้าไปแล้ว แทนที่ว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วจะมาจับมือกันในภายหลังไม่เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ก็คือเรียกว่าจับตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งไปเลย ถ้าคุณคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฉันจะชนะแล้วคุณจะมาจับกับฉันเนี่ยรวมกันตั้งแต่ต้นให้เสียงมันบวกไปเลย แทนที่จะมาแยกพรรคก็ทำให้ตัวเลขมันดูทอนลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสีน้ำเงินเนี่ยก็ดึงพรรคอื่นเข้ามา ดึงองค์คาพยพจากทั้งตัวพลังประชารัฐเองก็ตาม หรือทางรวมไทยสร้างชาติเองก็ตามหรือพรรคอื่นๆเองก็ตามเนี่ยเข้ามารวมที่ภูมิใจไทยทั้งหมดเพราะนั้นเลยทำให้ตัวเลขของภูมิใจไทยเนี่ยมันสามารถที่จะรวบรวมออกมาเป็นความเข้มแข็งได้ แล้วจากข้อสังเกตเนี่ยทั้งภูมิใจไทยเองก็ตามเนี่ยกับทางกล้าทำเองก็ตามเนี่ยที่มีแต่ละเขตเนี่ยมีการสับหว่างฟันปลากันลงในหลายๆเขต ถ้าเขตที่สีเขียวมาเนี่ยสีน้ำเงินก็จะไม่มี เขตที่น้ำเงินมาเนี่ยสีเขียวจะไม่มีเว้นแต่ในบางที่ที่เป็นแบบช้างชนช้างอย่างที่ราชบุรีน่าจะเขต5นะครับที่เอากันไม่ลงจริงๆเนาะของพี่บุญลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยเขามีการทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ต้นแล้วเมื่อทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยอยู่ๆจะมาหักกันตอนภายหลังเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยากนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างน่าจะต้องมีข้อมูลของกันและกันอยู่พอสมควรทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วทำไมถึงไม่รวมมันไปเลยตั้งแต่ต้นหรือว่าก็เอาให้มันจบเลยทำไมต้องมายื้อเกมเนี่ยผมเห็นว่าอย่างนี้ครับผมเห็นว่าถ้าสมมุติว่าถือกันเป็นของตายเนี่ยหรือว่าเรียกอะไรกันแล้วอาจจะขัดกันหรือว่าให้กันไม่ได้เนี่ยอย่างเช่นเรื่องของรัฐมนตรีเกษตรเองก็ตามเนี่ยอาจจะมีเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่ามันเป็นของตายอ่ะมันก็negotiateกันแทบจะไม่ได้แล้วนะครับทีนี้พอมันเป็นเกมแบบนี้พอไปเอาเพื่อไทยเข้ามาเนี่ยแล้วอาจจะมีความจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมีพรรคเขียวเนี่ยบาลานซิ่งของ power เนี่ยมันก็แตกต่างกันไปเวลาคุยกันตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าจะเอาเก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรเนี่ยไปให้ทางเพื่อไทยเนี่ยอำนาจการต่อรองมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีพรรคไม่ใช่พรรคส้มเนาะแต่อาจจะเรียกว่าพรรคส้มหล่นเนี่ยนะครับที่เลข1 2 3 4 5อะไรเนี่ยนะครับที่ไล่ๆไปเนี่ยซึ่งก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ60เนี่ยมีมา3รอบ3ครั้ง3รอบมีประมาณ10พรรคที่เรียกว่าเป็นพรรคไมโครเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปเติมให้กับทางฝั่งรัฐบาลได้ตามแนวทางรัฐธรรมนูญคือรัฐธรรมนูญฉบับ60เนี่ยคือใครที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ยแน่นอนเลยฝั่งที่ผู้มีอำนาจเนี่ยได้พรรคไมโคร10คะแนนเนี่ยไปบวกเพิ่มแอดออนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นท้ายสุดเนี่ยผมคิดว่าADA เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเจรจากันได้แหละผมคิดว่าคุณธรรมนัฐเองอ่ะไม่น่าจะตั้งพรรคหรือว่าเกิดมาหรือลงทุนทางการเมืองมาเพื่อที่จะมาเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วแต่มีบางคนอย่างอาจารย์ปริญญาก็ตั้งข้อคิดอันนึงนะที่น่าสนใจนะอาจารย์ปริญญาเทวานรุมิตรกุลนะครับในรายการของคุณออฟในช่องวันของเรานี่นะฮะก็บอกว่าลองคิดอีกมุมกลับไหมสมมุติเกิดแบบเพื่อไทยหักมาปุ๊บมาจับมือกับประชาชนกล้าทำตั้งรัฐบาลขึ้นมาดัดหลังภูมิใจไทยไปเลยมีโอกาสไหมเป็นแบบนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะมีโอกาสได้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของทางพรรคประชาชนเนี่ยคือการยึดมั่นในสิ่งที่เราได้พูดออกไปแล้วนะครับคือเราบอกไปแล้วว่าเราเนี่ยสนับสนุนให้พรรคอันดับหนึ่งคือคุณเท้งเนี่ยหัวหน้าเนี่ยถามหลายเวทีว่าคุณจะสนับสนุนพรรคที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ที่จะตั้งรัฐบาลหรือไม่หรือจะไม่ขัดขวางการตั้งรัฐบาลของพรรคอันดับหนึ่งหรือไม่เมื่อผลการเลือกตั้งถึงแม้จะออกมาไม่เป็นทางการก็ตามเนี่ยนะครับไม่ว่าจะด้วยกลวิธีใดก็ตามเนี่ยแต่ผลมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็อย่างที่พี่ท่านเทศทานบอกเนี่ยว่าการเลือกตั้งก็น่าจะไม่เป็นโมฆะและผมก็เชื่อเหมือนกันว่าผมเชื่อว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะไม่เป็นโมฆะแต่คนละเรื่องกับการเอาผิดกกต.นะคนละเรื่องกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าการเลือกตั้งนี้จะไม่เป็นโมฆะเมื่อพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยออกมาเป็นพรรคน้ำเงินและก็ไม่มีการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะแล้วเนี่ยเราจะไปสนับสนุนพรรคอันดับอื่นโดยเฉพาะเป็นพรรคอันดับ3เนี่ยในการที่จะตั้งรัฐบาลแข่งเนี่ยผมคิดเห็นว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยยิ่งจะเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลายระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาอย่างนี้นะฮะไอ้เรื่องของเลือกตั้งโมฆะหรือไม่โมฆะเดี๋ยวจะได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่หลังจากนี้นะครับผู้ชมครับแต่ผมขอไล่ประเด็นเรื่องของกล้าทำก่อนนะครับเมื่อกี้นี้เซิร์ฟหน่อยนะฮะว่าหมอวายโยก็ยืนยันตรงนี้นะครับว่าคงเป็นไปไม่ได้อย่างที่อาจารย์ปริญญาได้ตั้งข้อสังเกตนะฮะอาจารย์ปริญญาได้พูดนะครับว่าลองมองมุมกลับอีกมุมหนึ่งว่าเป็นไปได้หรือเปล่าตัวเลขของการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้บนโลกการเมืองนะฮะมันไม่มีอะไรที่แท้หรือแน่นอนจนกว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับบอกว่าฉากทัศน์นี้นะฮะเท่ากับว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคกล้าทำเนี่ย2พรรคนี้จะมีเสียงรวมกันนะฮะ132เสียงก็คือเพื่อไทย74กล้าทำน่ะ58นะครับ
และ 130 เสียง 32 เสียงนี้ ปึ้ง จับมือกันโหวตคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนให้เป็นนายก แล้วให้คุณเท้งตัดสินใจยุบสภาโดยให้เหตุผลว่าเลือกตั้งครั้งนี้มีปัญหามาก มันมีโอกาสเป็นอย่างนี้ถึงแม้จะไม่ได้เป็นการร่วมรัฐบาลก็ตาม แต่ว่าจับมือกันเพื่อที่จะโหวตให้คุณเท้งขึ้นมาเป็นนายก แล้วก็ยุบสภาไปเลย ผมยืนยัน 100% ไม่ได้นะครับ แต่ผมยืนยันได้สัก 99.95% แล้วกันว่าไม่น่าเป็นไปได้ โอเค ชัดเจนเพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้และอันนี้คือมุมของหมอวายโยนะแต่ คือถ้าการ ณเทพไทยคิดว่ ถ้าการเมืองเก่าเนี่ยมันเป็นไปได้ไง การเมืองเก่านะ การเมืองเก่าเนี่ยมันเป็นไปได้ แต่ว่าการเมืองใหม่เนี่ย ครับ มันยากที่ยากมันตรงที่ว่า คือฝ่ายค้านที่รวมกันเพื่อจะหักหลังดัดหลังนะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันต้องมีส้ม ครับ ใช่ไหมส้มแดงเขียวฟ้า คือสองพรรคเนี่ยคือประกาศชัดอยู่แล้วว่าไม่เอากล้าทำ ครับ ทั้งส้มและฟ้า ครับ ซึ่งสองพรรคนี้เนี่ยผมก็เชื่อนะว่าก็รักษาคำพูดอะมีสัจจะ ครับ ใช่ไหมอย่างส้มเนี่ยเขาก็มีสัจจะตั้งแต่ไหนแต่ใดมาแล้วว่า เมื่อสมัยที่แล้วเขาก็บอกว่าในสมัยนี้เขาจะไม่ร่วมรัฐบาล ครับ เขาโหวตให้คุณอนุทินเขาก็ไม่เป็นรัฐบาลเพราะเขารักษาคำพูด ครับ คุณอภิสิทธิ์เขาก็ประกาศว่าเขาไม่เอากล้าทำร่วมรัฐบาล แล้วเขาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสัจจะเขาก็มีสัจจะเพราะฉะนั้นพอสองพรรคนี้เนี่ยยืนยันว่าไม่เอายังรักษาสัจจะเนี่ยมันจะยากไง แต่ว่าถ้าเป็นการเมืองเก่าเนี่ยยุค 18 มันเป็นไปได้ไงที่ประชาธิปัตย์ใช่ไหมที่ประชาธิปัตย์114 เสียง ฮะ แล้วก็จัดรัฐบาลไม่สำเร็จหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช18 เสียง ครับ แกรวมๆกันจัดได้ไง อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นการเมืองเก่าถ้าลืมเรื่องสัจจะอะไรกันเนี่ยนะ อ่า มันได้มันทำได้นะ ซึ่งเราผ่านยุคนั้นมานาน พอยุคนี้ พอสมควรแล้ว นักการเมืองยุคนี้มันคงไม่กล้าไม่ทำอ่ะคงไม่ทำบาง มันเลยมัน บางพักเท่านั้นที่ไม่ทำแล้วป่ะฮะ ก็ใช่ไอ้สองพรรคนี้มันมีหลักประกันว่าสองพรรคนี้เนี่ยมันไม่ทำอยู่แล้วไง อ่า ไอ้พรรคอื่นมันไม่แน่ไง อันนี้แหละเกมนี้แหละมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมั่นใจว่าหล่อเลือกได้ใช่ไหมจะเอาใครก็ได้ อ่าฮะ เพราะมันไปติดล็อกพรรคส้มกับพรรคฟ้า ครับ ที่จะไม่เอากล้าทำอยู่แล้ว ครับ ใช่ไหมเพราะไม่เอากล้าทำเนี่ยพอคุณมารวมยังไงคุณมารวมยังไงเขาก็รวมกันไม่ได้ เพราะประกาศแล้วว่าไม่เอาเขาก็เลยสบายเลือกใครก็ได้ไง อันดับแรกเขาก็เลยเลือกแดงก่อนไง เพื่อไทยก่อน ใช่เอาแดงก่อนเพื่อไทยก่อนเนี่ยแล้วเพื่อไทยคุณก็รู้นี่ว่าทำไมรีบมา เพราะอะไร ถ้างั้นคุณไปฟังคุณเคดิกองเชียร์ ฮะ เคถุยอ่ะ ครับสามถุย สามถุย อัน ดิ นี้ฉายาเขานะอ่ะ คุณเคบอกว่าไปดูเนี่ยทำไมร่วมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ร่วมไม่ได้ เพราะถ้าไม่ร่วมเนี่ยเดี๋ยวมีวัวเอาคุณเคบอกว่าเอานี่จะแสดงว่าที่ไปร่วมเพราะรักษาวัวไว้เหรอใช่ไหมล่ะนี่แสดงว่าพรรคในนั้นมันมีบอกคุณอยากจะไป คือคุณต้องเข้าใจสันดานนักการเมืองนะ จะใช้คำว่านี้ใช้คำว่าสันดานนักการเมือง เอานิสัยถาวรก็ได้ โอเค อันนี้ใส่อันถาวรก็ได้ปะ โอเค นะ อ่ะ นิสัยถาวรเนี่ยของนักการเมืองเนี่ยอยากเป็นรัฐบาลทุกคน ครับ คุณดูขนาดพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยพรรคคนเดียวเนี่ยไปทำอะไรได้ตำแหน่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อยู่ฝ่ายค้านดีกว่าเยอะ ก็ยังไปรวมตัวกันเต็มคุณเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคแดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยากจะไปร่วมรัฐบาลก็เลยไปคราวนี้พรรคน้ำเงินเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องการที่จะเขาเรียกว่าอะไรเล่นเกมกับพรรคเขียวใช่ไหมเมื่อเอาแดงเข้ามารวมแล้วเนี่ยพรรคเขียวก็ไปไหนไม่ได้ไง ครับ จอดสนิทเลยใช่ไหมคุณจะเบี้ยวยังไงก็ได้ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยถ้าพรรคเขียวมารวมกับน้ำเงินได้251แล้วก็คุณธรรมนัสแกก็บอกเลยว่า แกไม่จะมี58นะเว้ยแกมัน80แสดงว่าพรรคเล็กด้วยไงฉะนั้นครูใหญ่แกก็รู้เกมไงเรื่องอะไรที่จะให้อำนาจการจะตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของผู้กองอ่ะ ครับ ก็เหมือนกับรัฐบาลลุงตู่อะที่ผู้กองกุมอำนาจอยู่ใช่ไหม ฮะ แกก็เรียกดิพรรคเล็กมา โอเค ติเคาะกะลาเคาะกะลามาก็กระโดดมาโยงแล้วมาเจอคุณชาดาไง ฮะ กันนี้คุณชาดากับผู้กองธรรมนัฐคุณว่าพอๆกันไหมน้ำหนักหมัดพอกันนะใช่ไหมใจถึงพึ่งได้ถึงไหนถึงกันพรรคเล็กคุณจะอยู่กับใครเพราะฉะนั้นก็เลยมาอยู่กับชาดากันหมดไงเพราะฉะนั้นก็คุณก็จะเห็นว่าคราวนี้มันก็ลอยแพพรรคเขียวไง อย่างนี้นะฮะก่อนที่จะกลับไปที่หมอวายโยคุณผู้ชมครับนิดเดียวสั้นๆนะครับ แล้วคุณเทพไทยค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงพรรครัฐบาลภูมิใจไทยจะต้องมีกล้าทำอยู่ด้วยถูกต้องไหมฮะนั่นคือสิ่งที่คุณมองใช่ไหมแล้วทำไมคุณไม่มองมุมกลับล่ะครับว่าพรรคภูมิใจไทยจะต้องการขยายฐานเสียงภาคอีสาน ซึ่งมันเป็นพื้นที่ของพรรคกล้าทำถูกไหมเพราะฉะนั้นการสกัดกั้นพรรคกล้าท
ไม่ให้อยู่ในพื้นที่ไม่อยู่ในรัฐบาลเนี่ยก็แสดงว่าเราจำกัด คือโอเค จำกัดการขยายฐานเสียงของเขาแล้วให้พรรคกล้าทำไปเป็นฝ่าย ฝ่ายค้าน ทำไมไม่คิดอย่างนั้นล่ะครับว่านี่คือแท็กติกของเขาคือไม่ต้องการให้พรรคกล้าทำ โต ร่วมรัฐบาลนี่คือคำถามที่หนึ่ง ใช่ คำถามที่สองคุณหมอวายโยครับคุณหมอวายโยพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเลือกตั้งมองในมุมส่วนตัวมองว่ายังไงไม่โมฆะถูกต้องไหมครับอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมถึงมองอย่างนั้นแล้วเลือกตั้งเมื่อวานนี้เลือกตั้งใหม่ที่มีข้อสังเกตเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งที่ต้นขั้วไม่มีเลขแล้วอ่ะอันนี้คือการพิมพ์ใหม่แล้วมันไม่ผิดข้อกฎหมายอะไรเลยเหรอฮะจากครั้งที่แล้วเดี๋ยวพักสักครู่นะคุณผู้ชมสั้นๆช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบกันครับ เฮ้ยรถเป็นไรยังมีอีกจ้า ฟิน โดนัทเค้กอบใหม่ หอมอร่อย เนื้อนุ่มช็อกข้ามจากหวาน ใหม่ฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์โดนัทเค้ก สายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส้มสายน้ำผึ้งอยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขาย ส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อป พร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ อยากทานแหนม ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหานคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการถกไม่เถียงครับอยู่กับคุณเทพไทยและก็หมอวายโยนะครับเข้าประเด็นเลยฮะเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับแล้วมีการตั้งข้อสังเกต ผมเชื่อว่าหมอวายโยก็ติดตามอยู่แล้วแหละถูกต้องไหมครับมันมีสิ่งที่มันแปลกไปก็คือไอ้ต้นขั้วมันไม่มีเลขบัตรถูกต้องไหมฮะแต่ยังมีบาร์โค้ดอยู่ไอ้ตรงนี้มันผิดกฎไหมในฐานะที่เชี่ยวชาญเรื่องของกฎหมายด้วย มันแยก 2 กรณีนะเมื่อวานเดี๋ยวใช้คำให้ถูกต้องกันก่อนก็คือการลงคะแนนใหม่นะ ลง ไม่ คะแน ใช่ นใหม่ การเลือกตั้งใหม่นะค ล รับ งคะแนน เมื่อวานนี้มีการลงคะแนนใหม่ ครับ ซึ่งเขตที่มีการลงคะแนนใหม่ทั้ง 2 บัตรก็คือจริงๆทั้ง 3 บัตรเลยเนาะบัตรเขียวบัตรชมพูแล้วก็บัตรเหลืองเนี่ยคือเขตที่ 9 เขตที่ 15 หน่วยเลือกตั้งที่ 9 นะครับก็คือที่คันนายาวที่กรุงเทพนี่เองนะครับซึ่งจากที่สื่อมวลชนเห็นนะเนาะเท่าที่เข้าใจก็คือต้องให้เครดิตทาง The Standard ที่ท่านถ่ายรูปมาได้เท่าที่ผมเห็นมีรูปเดียวเท่านั้นแหละนะครับจาก The Standard เนี่ยที่เป็นบัตรสีชมพูที่ถ่ายออกมาแล้วเห็นที่ต้นขั้วเนาะนะครับซึ่งต้นขั้วเนี่ยมันจะมีข้อมูลสำคัญอยู่ 2 อัน คือเล่มที่กับเลขที่ไม่เหมือนกันเล่มที่คือเลขที่บอกเล่มส่วนเลขที่คือเลขที่บอกใบแต่ละใบซึ่งเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ 20 ใบแต่ anyway ตอนก่อนหน้านี้นะครับ ใช่ไหมตามภาพ ใช่ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเมื่อวันที่ 8 กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยบัตรสีชมพูอย่างที่เราทราบกันดีก็คือ มันจะมีรหัสเล่มที่และเลขที่โดยที่ตัวบาร์โค้ดถ้าสแกนด้วยแค่โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยโหลดแอปสแกนบาร์โค้ดมาเนี่ยนะครับโหลดมาปุ๊บสแกนมันจะขึ้นเป็นรหัสตัวอักษรผสมกับตัวเลข แล้วมันตรงกับเลขที่คือตรงกับเลขที่บัตรตรงๆเลยซึ่งเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 22 เนี่ยกกต.ก็เลยได้แก้ไขด้วยอันนี้ผมไม่ได้มีปัญหานะกับการทำลายบัตรเดิมซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบนะครับเขาก็ต้องพิมพ์ใหม่แต่การที่เขาจะพิมพ์ใหม่นั้นน่ะเขาจะคงทำแบบเดิมทางที่ 1 หรือเขาจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นทางที่ 2ซึ่งวิธีการที่เขาทำก็ค่อนข้างชาญฉลาดคือเขายังคงให้มีบาร์โค้ดอยู่เวลามาสำแดงเวลาตอนขานคะแนนประชาชนก็จะเห็นแบบนั้นคงไม่ได้คาดหมายว่าจะมีใครไปสังเกตที่ตัวต้นขั้วนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าดูเผินๆแล้วตอนที่ขานคะแนนบัตรมันจะยังหน้าตาเหมือนเดิมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นขั้วเนี่ยข้อมูลสำคัญเนี่ยมันหายไปหมายความว่าสมมติฐานที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะครับผมให้สัมภาษณ์ไปในรายการคุณจอมขวัญว่าทางที่กกต.จะออกในวันที่ 22 ได้มีแค่ 2 ทางนะครับคือ 1 ใช้บัตรแบบเดิมกับ 2
คือทำบัตรแบบใหม่ ซึ่งถ้าทำบัตรแบบเดิม ผมในฐานะที่เป็นผู้เสียหายที่เป็นผู้ลงเลือกตั้งด้วยแล้วก็เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งคือประชาชนคนธรรมดาเนี่ย ครับ ที่กำลังจะไปฟ้องศาลเนี่ยนะครับเมื่อกี้เพิ่งเคาะกันใหม่ว่าจะเป็นวันพฤหัสนี้ที่ศาลอาญาคดีทุจริตนะครับที่แถวๆสภานี่แหละนะครับเวเนี่ยมันก็จะออกเป็นว่าคุณผลิตซ้ำคุณทำเหมือนเดิม ถ้าคุณใช้บัตรแบบเดิม แล้วผมมองว่าเป็นการกระทำกรรมใหม่ แยกต่างหากจากของเดิมของเดิมเนี่ยมีการประชุมปรึกษาหารือและมีเจตนาเคาะที่จะผลิตบัตรออกมาให้สามารถ track ได้เนี่ยก่อนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 วันเวลาใดไม่มากดผมไม่ทราบเขาประชุมกันวันไหนนะครับแต่ผลที่เห็นออกมามีความเสียหายณวันที่ 8 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ถ้าผู้ใดร่วงรู้กระบวนการนี้ก่อนสามารถทำแบบเมื่อวานนี้นะครับที่มีผู้ไปสังเกตการณ์แล้วลองทำดูคือถ่ายทุกคนที่เดินเข้าไปเรียงจำนวนเข้าไปถ่ายบัตรทุกใบมันแทบจะบอกได้เลยว่าบัตรใบเนี้ยของใครนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วคุณยังดึงดันมีการประชุมกันใหม่ตัดสินใจกันใหม่เกิดการกระทำกรรมใหม่ขึ้นมาแล้วยังดึงดันจะทำแบบเดิมแบบนี้เนี่ยเป็นการกระทำคนละกรรมกันเพราะฉะนั้นเวลาศาลท่านจะให้ความกรุณาวินิจฉัยเนี่ยท่านก็จะต้องเรียงกระทงลงเช่นสมมติจำคุก3 ปีก็ต้องเป็น3บวกกับ3กลายเป็น6นะครับแบบนี้อันนี้คือกรณีที่1ซึ่งอีกอันหนึ่งแล้วกันกรณีที่2คือเขาเปลี่ยนรูปแบบถ้าเปลี่ยนรูปแบบก็จะเกิดการตั้งคำถามว่าเปลี่ยนทำไมถ้าของเดิมท่านยืนยันตามแถลงข่าวหลายครั้งหลายโพสต์หลายประกาศบอกว่าของเดิมสมบูรณ์แล้วดีแล้วชอบแล้วแล้วเปลี่ยนทำไมแล้วการเปลี่ยนของบัตรสีชมพูเนี่ยมันย่อมทำให้ไม่สามารถแทร็กต้นขั้วได้การเปลี่ยนเนี่ยมีบาร์โค้ดอยู่ใช่แต่ว่าต้นขั้วไม่มีเล่มที่ไม่มีเลขที่เพราะฉะนั้นจะมีรหัสประจำบัตรที่ไม่สามารถอ่านออกได้อยู่ในบาร์โค้ดเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ย่อมที่จะปิดกั้นกระบวนการสืบค้นความลับได้แล้วทำไมคุณถึงไม่ทำตั้งแต่แรกแปลว่าคุณก็รู้อยู่แล้วนี่คุณประชุมกันเพิ่มอีกแค่แป๊บเดียวคุณก็สามารถออกแบบบัตรเลือกตั้งเป็นแบบนี้ที่มันรับได้นะครับตอนแรกผมคิดว่ากกต.จะออกไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอาจจะเลือกมะเร็งหรือเลือกเป็นเอดส์นะครับแต่สรุปแล้วกกต.เลือกทั้ง2 ทางนะครับเพราะว่าบัตรสีเขียวเหมือนเดิมเท่าที่ทราบคือเหมือนเดิมหมายความว่ามี QR code อยู่มีการกระทำซ้ำการผลิตเดิมที่เป็นความผิดที่ผมกล่าวหาเป็นความผิดในบัตรสีเขียวและมีการยืนยันการกระทำว่าของเดิมนั้นไม่รอบคอบไม่ถูกต้องผิดกฎหมายในบัตรสีชมพูด้วยกกต.เลือกให้ผมทั้ง2 ทางเลยนะครับส่วนบัตรสีเขียวเนี่ยผมขอตั้งข้อสังเกตเพิ่มนิดนึงอันนี้ยังไม่มีใครพูดก็คือบอกว่าบัตรสีเขียวถึงแม้จะเป็น QR code สแกนไปปุ๊บจะขึ้นเป็นชุดรหัสตัวเลขผสมตัวอักษร5 หลักจะไม่ตรงกับเล่มที่และเลขที่แต่5เลขนี้เนี่ยมีผู้ที่พยายามจะไปเข้าสมการทางคณิตศาสตร์ผมเห็นมีผู้ที่เสนอเนี่ยน่าจะเป็นทาง PPTV เคยเสนอไปนะครับว่าสามารถเอาไปถอดรหัสนะครับแล้วทำเป็นเลขฐาน 36 ก่อนแล้วก็เรียงจากหน้าไปหลังแล้วเอาเข้าสมการลีเนียร์แล้วมันจะออกมาได้เป็นชุดรหัสที่น่าจะสามารถบ่งไปได้แต่ anyway ยังไม่มีใครที่จะสามารถชี้ชัดได้แต่ก่อนหน้านี้ข้อมูลมันยังไม่เยอะแต่เมื่อวานนี้ทางให้เครดิตทางท่านอาจารย์เรือบินท่านอาจารย์เรือบินท่านถ่ายไว้ครบทุกใบพอท่านถ่ายไว้ครบทุกใบแล้วเนี่ยในหน่วยนั้นมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง308 คน308 คนเพราะนั้นต้องใช้เล่มทั้งหมด16 เล่มเพราะว่า1เล่มมี20 ใบ16 คูณ 20 ได้320หมายความว่าเล่มสุดท้ายจะมีรหัสเล่มซ้ำ8 ใบนึกไหมฮะเพราะนั้นจะมีซ้ำกันทั้งหมด15 ชุด 20 ใบแต่จะมีอยู่8 ใบเท่านั้นที่ซ้ำกันเราจะรู้ได้เลยว่ารหัสนี้คือของ8 คนสุดท้ายไม่ใช่เดอะสตาร์นะของ8 คนสุดท้ายที่เดินเข้าไปในคูหาเลือกตั้งซึ่งเขาก็รู้เพราะว่าตั้งกล้องกันไว้หมดแล้วว่ามี8 คนทีนี้ก็จะบอกว่าอัตราส่วนไม่ใช่1:20ถูกไหมครับที่จะทายถูกแต่อัตราส่วนคือ1:8ในกรณีนี้แต่ถ้าในบางหน่วยมีคนมาเลือกตั้ง301 คนแล้วครับถ้ามาเลือกตั้ง301 คนแปลว่าบัตรใบนั้นที่รหัสไม่ตรงกับใครเลยคือบัตรของคนนี้ใช่ใบสุดท้ายก็จะรู้ได้เลยเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามยืนยันว่าสีเขียวก็ไม่รับอยู่ดีเพราะนั้นผมถึงบอกว่าเมื่อวานนี้กกต.ก็ยังผลิตซ้ำในการกระทำความผิดเพราะนั้นผมกำลังแก้ฟ้องเพิ่มเติมอยู่นะครับโอเคผมขอสรุปตรงนี้ได้ไหมไอ้เรื่อง QR code ไอ้บาร์โค้ดเราเข้าใจแล้วไอ้ QR code พอดีอาจจะผมอาจจะถ้าผมผิดแก้ผมด้วยนะฮะ
ความหมายคือว่าไอ้ QR code มันสามารถที่จะไปถอดรหัสใส่เครื่องใส่การคำนวณออกมา แล้วมันสามารถที่จะทำมาเป็นชุดข้อมูลที่มันเรียงกันได้ ถูกต้องไหมครับเพื่อที่จะย้อนกลับไปถึงตัวบัตรเหรอครับ ยังไม่ใช่ครับ มีคน เนี่ย พยายาม พยายามทำเนี่ย แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น อ๋อยังไม่ถึงโอเค แต่ถ้าเป็นบาร์โค้ดสแกนปุ๊บ อันมันขึ้นเลย เลขที่บัตรเลย โอเค แต่ถ้าเป็น QR code บัตรเขียว สแกนปุ๊บ จะขึ้นเป็นรหัส 5 ตัว แล้วค่อยไป รหัส 5 ตัวนี้มีคนพยายามทำอยู่ ที่จะว่ามันจะไปถึงเล่มที่กับเลข เลขที่ ที่ห หรื รือ อ เปล่า ไม่ แต่ไม่ต้องสนใจก็ได้ ท่านไม่ต้องสนใจก็ได้อย่างเมื่อวาน พอสแกนขึ้นมามี 5 ตัวนี้ ครับ มันจะมีไอตัวชุด 5 ตัวเนี้ยเมื่อวานเนี้ยทั้งหมด 16 ชุด 16 ชุดนั้นจะมี 15 ชุดที่ซ้ำกัน 20 ครั้ง 20 ครั้งโอเค แต่จะมีอยู่แค่ชุดเดียวที่ซ้ำกันแค่ 8 ใบ เราจะรู้เลยว่านี่คือ 8 คนสุดท้าย โอเค แต่ถ้าเหลือแค่ 301 จะรู้เลยว่าคนนี้คือคนสุดท้ายที่เข้ามา ก็แสดงว่าแบบนี้ก็ในมุมของหมอวายโยก็คือไม่รับ ไม่ อ รับ ยู่ดี ครับ ไม่รับอยู่ดี แต่ทำไมถึงคิดว่าเลือกตั้งครั้งนี้ไม่โมฆะถ้ามันไม่รับ คือผมเห็นว่ากระบวนการความลับเนี่ยกับกระบวนการที่ศาลจะวินิจฉัยเนี่ยนะครับหรือพิพากษาให้การเลือกตั้งโมฆะเนี่ยอาจจะต้องย้อนไปดูต้นแบบก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 9/2549 นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าที่เราคุยกันว่ามีการหันดากออกมานะครับกกตจัดการเลือกตั้งให้มีการหันก้นออกมาเนี่ยนะครับแล้วมันไม่รับเนาะมันไม่ได้เป็นเหตุผลนั้นเหตุผลเดียว ครับ แต่เหตุผลที่ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เอาไว้เนี่ยเหตุผลหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ของการบอยคอตการเลือกตั้งณเวลานั้น ที่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องมีตัวเลือกการเลือกตั้งจะต้องมีตัวเลือก ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามีพรรคเดียวในการลงเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ต่างกับเกาหลีเหนือหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วศาลท่านก็เลยมองว่าการเลือกตั้งในครั้งนั้นน่ะมันไม่เป็นการเลือกตั้งนะครับแล้วประกอบกับหูหาก็ยังไม่รับเสียด้วยนะครับจึงสั่งให้เป็นโมฆะมันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องไม่รับอย่างเดียวแล้วสั่ง แต่ในกรณีของการเลือกตั้งในครั้งนี้2569เนี่ยเรามีประเด็นเรื่องรับหรือไม่รับ ซึ่งกระบวนการในการรักษาความลับเนี่ยอาจจะถูกสั่งให้เป็นอย่างอื่น ยกตัวอย่างเช่น ให้ทำลายต้นขั้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในการเก็บรักษากระนั้นก็ตามผมก็ยังมองว่าผมยังหาทางออกไม่ได้ว่าศาลจะลงเวไหนที่จะรักษาความลับหลังจากนี้ เพราะผมเนี่ยเขียนคำฟ้องเอาไว้แล้วชัดเจนว่ากระบวนการเปิดเผยความลับนั้นเกิดขึ้นณวินาทีที่ 1 ในบัตรใบแรกที่มีการขานคะแนนเวลา 17 นาฬิกาตรงของวันที่ 8 กุมภาพันธ์เพราะถ้ามีคนที่รู้กระบวนการนี้ ซึ่งมันต้องมีคนรู้กระบวนการนี้ถูกไหมครับไม่งั้นกระบวนการนี้มันจะถูกสร้างขึ้นมาได้ไง ถ้ามีคนที่รู้กระบวนการนี้แล้วทำแบบทีมงานเมื่อวานที่เขาไปสังเกต ความลับมันถูกเปิดเผยตั้งแต่วันนั้นแล้ว ถึงแม้คุณจะมาทำลายบัตรเลือกตั้งทำลายต้นขั้วหรือการแยกเก็บอย่างไรก็ตาม ความลับนั้นถูกเปิดเผยไปแล้ว พี่เทพไทยมองกันในประเด็นนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปพักกล้าทำต่อ คือไม่ คือผมเนี่ยเห็นว่าคือผมเนี่ยจับตาดูอยู่แล้ว ครับ นะครับว่ากกตเนี่ยจะทำอย่างไร ซึ่งหมอวโยก็พูดในทางเทคนิค ผมเนี่ยพูดรวมๆก็คือก็เห็นว่าตอนแรกก็กล่าวว่า ถ้าเขาใช้บัตรแบบเก่า อันนี้แสดงว่าทำซ้ำซากใช่ไหมย้ำทำไปอีกรู้ว่าผิดก็ทำถ้าทำแบบใหม่ก็แสดงว่าแล้วแบบเก่าแสดงคุณยอมรับว่ามันผิด แล้วคุณก็ไม่กล้าทำคุณก็ทำแบบใหม่ อันนี้มาเจอกันตรงกลางพบกันครึ่งทาง ยังไง ลบบนหัว ไอ้ท้ายยังดี หรือมันเป็นไปได้ไหมที่เขาอาจจะเอาเลขที่ด้วยความเคารพหมอวายโยนะเล่มที่เลขที่ไปซ่อนไว้ที่อื่นหรือเปล่ามันเป็นไปได้ไหมที่ไม่อยู่ตรงต้นขั้ว ไม่ก็ไม่พิมพ์ไงก็ไม่พิมพ์ก็เหลือแต่บาร์โค้ดไงที่คุณชินเนี่ยได้ว่ามาสู้ขออนุญาตเสียมารยาทนิดนึงผมว่าอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ แล้วประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งท่านผู้หญิงเมื่อวานผมจำชื่อท่านไม่ได้ ที่มีนักข่าวไปพยายามสัมภาษณ์ท่านที่ถามว่ายืนยันไหมคะยืนยันท่านพยายามยืนยันว่ามีเลขที่ของเล่มนะท่านพยายามยืนยันเพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่ออาจจะมีที่สันนะ ว่าอาจจะมีบนสันอันนี้สันนิษฐานนะอาจจะมีบนสันก็ได้ไงแต่ว่าผมก็ดูว่าอันนี้แสดงว่าคุณยอมรับนี่ว่าไอ้ยันแรกมันบกพร่องมีปัญหาคุณเลยมาทำไมคุณไม่ยืนยันเนี่ยใช่ไหมคราวนี้เนี่ยถามว่าเป็นโมฆะหรือไม่เนี่ยคือบังเอิญว่ามันมีกูรูทางกฎหมายเนี่ย4 คนนะที่เห็นนะอย่างอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลก็ถือว่ากูรูทางกฎหมายนะท่านก็มองว่าถ้าไม่รับเนี่ยมันก็ขัดรัฐธรรมนูญอาจารย์วิษณุเครืองามใช่ไหมอาจารย์ธงทองจันทรางสุแล้วก็มีอีกคนคืออาจารย์บวรศักดิ์อุวันโนคราวนี้อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยผมบอกว่าอาจารย์บวรศักดิ์ให้ความเห็นเนี่ยมันรับฟังได้ยากเพราะแกมีผลประโยชน์ทับซ้อนไงยังไงเพราะแกเป็นรองนายกรัฐบาลชุดนี้แล้วแกก็แล้วแกขั้วจะเป็นรองนายกต่ออีกไม่รู้จะมาขั้วอยู่ผมรู้อยู่แล้วแกขั้วอยู่จะมาล่าอันนี้รับฟังไม่ได้แต่เมื่อเช้าเนี่ยผมฟังจากอาจารย์จรัญนะ
คืออาจารย์จรัญเนี่ยเป็นตุลาการที่วินิจฉัยการเลือกตั้งโมฆะเมื่อปี 49 แล้วแกบอกว่าไอ้49ประเด็นของแกก็คือว่าไอ้คนที่หันก้นออกเนี่ยนะแล้วก็กาแล้วแกบอกเห็นว่ากาให้ใครแสดงว่าไม่รับแกก็บอกว่าอันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีใครพิสูจน์ได้ว่าไม่รับสักใบหนึ่งเนี่ยก็เข้าองค์ประกอบ ก็คือไม่รับ ก็คือไม่รับไงแต่ว่าต้องให้รู้ว่าใครมีใครไหมแต่ผมเชื่อว่ามีคือผมว่าประเด็นนี้มันง่ายถ้าว่ารับหรือไม่รับเนี่ยนะผมว่าใครไปฟ้องแล้วก็พิสูจน์ให้ศาลเนี่ยพิสูจน์เลยเอามาดูแล้วก็ว่ารู้ไหมว่าเป็นของใครอะไรเงี้ยซึ่งผมเนี่ยใจผมเนี่ยผมอาจจะคือผมไม่ได้คิดอะไรนะกับพรรคที่สมัครเนี่ยนะที่ผมก็คิดว่ามันน่าควรจะเป็นโมฆะในความเห็นผมนะเพราะว่าเมื่อค้นหาว่าผู้ลงคะแนนเป็นใครลงยังไงได้เนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว85อยู่แล้วก็คือไม่รับคำว่าไม่รับเนี่ยผมก็ถือว่าขัดก็คือไม่รับไม่รับก็คือว่าขัดใช่ไหมแต่จะไปถึงตอนนั้นหรือเปล่าจะโมฆะหรือไม่เพราะหมอวายโยก็พูดชัดเจนว่าคิดว่าไม่น่าจะไปถึงโมฆะคุณเทพไทยคิดเห็นยังไงคือผมเข้าใจไงว่าประเทศไทยมันมีปาฏิหาริย์ทางกฎหมายอยู่เรื่อยไงเดี๋ยวปาฏิหาริย์นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวมาฟังคุณเทพไทยเพิ่มเติมนะว่าปาฏิหาริย์ที่คุณพูดอยู่มันคือปาฏิหาริย์อะไรข้อที่1ข้อที่2กลับมาที่เรื่องของกล้าทำด้วยว่าสุดท้ายสุดเนี่ยเขาพยายามที่จะสกัดกั้นกล้าทำไม่ให้ขยายฐานเสียงโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานหรือเปล่าผลักให้มาเป็นฝ่ายค้านถ้ามาเป็นฝ่ายค้านจริงๆเนี่ยเข้าทางพรรคประชาชนหรือเปล่าเพราะเขามีน่าจะมีข้อมูลเพียบเลยนะซึ่งพรรคประชาชนอาจจะนำเอาข้อมูลบางส่วนมาขยี้รัฐบาลหรือเปล่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับเฮ้ยรถเป็นไรยังมีอีกจ้าฟินโดนัทเค้กอบใหม่หอมอร่อยเนื้อนุ่มช็อกข้ามจากหวานใหม่ฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์โดนัทเค้กฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับจำไว้นะคะเด็กๆทุกปัญหามีทางออกเสมอขอแค่เราไม่ยอมแพ้ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electricเรากันต่อนะครับยังอยู่กับคุณหมอวายโยแล้วก็คุณเทพไทยพูดคุยกันต่อแล้วคุณเทพไทยเมื่อกี้นี้ผมขัดจังหวะนิดนึงนะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นที่ทำให้โมฆะไม่โมฆะมันมีปาฏิหาริย์ด้วยแหละมันมีเขาเรียกเป็นปาฏิหาริย์ทางกฎหมายยังไงคือถ้าหากว่าไม่โมฆะเนี่ยนะถ้าโมฆะมันก็มีมุมที่จะอธิบายคือมันเอางี้เรื่องนี้สามารถที่จะอธิบายให้โมฆะก็ได้ให้ไม่โมฆะก็ได้ก็กฎหมายไทยศาลไทยคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าสมมติจะตัดสินเอาฝ่ายจำเลยลงโทษนะคุณก็คำฟ้องของโจทย์มาอ่านถ้าหากว่าคุณจะยกคุณก็เอาคำฟ้องของจำเลยมาอ่านอันนี้ก็เหมือนกันแหละก็ถ้าหากว่าคุณอยากจะให้โมฆะคุณก็เขียนให้นี่ให้มันเป็นโมฆะได้ถ้าไม่โมฆะก็มีเหตุผลอีกก็แบบหมอวายโยว่ามันก็มีเหตุผลอีกไงผมก็เลยเชื่อไงว่าประเทศไทยมันอยู่ที่ปาฏิหาริย์ทางกฎหมายซึ่งอาจารย์วิษณุก็พูดอยู่บ่อยแต่ว่ายังไงความเชื่อของผมนะผมไม่ได้อคติว่าพอเห็นพรรค
ภูมิใจไทยชนะแล้วจะให้โมฆะไม่ใช่ คือผมเนี่ยเอาตรงๆก็คือว่าผมก็เห็นว่าเมื่อมันขัดรัฐธรรมนูญ เมื่อขัดรัฐธรรมนูญก็เป็นโมฆะก็ไปเลือกใหม่คราวนี้เลือกใหม่นี่ผลที่ผมต้องการก็คือว่าผมอยากจะรู้ไงว่าถ้าเลือกใหม่แล้วเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าไอ้คนที่รับตังค์ไปตอนเลือกตั้งอ่ะมันจะต้องเลือกต่อหรือเปล่าหรือต้องจ่ายใหม่ผมอยากจะวัดใจหัวคะแนนมันคนละงานก็แล้วแต่ไงคนละงานก็หัวคะแนนบอกให้งานยังไม่จบยังไม่จบงานไงยังการต้องไม่ต้องจ่ายเพิ่มไงงานจบผมไม่รู้จ่ายไม่จ่ายนะแต่ว่างานจบมันคืองานจบตอนกาแล้วก็นั้นเราออกมาคืองานจบแล้วถ้าชาวบ้านผมกาแล้วก็แดงว่าจบถ้าให้กาใหม่ก็ต้องจ่ายใหม่ใช่ไหมล่ะแต่หัวคะแนนบอกไม่เขายังไม่รับรองผลก็แสดงว่าจ่ายใหม่งานต่อเนื่องผมอยากดูตรงนี้แหละและผมอยากจะดูว่าพรรคไหนที่มันไอ้พรรคอย่างใช้กระแสอย่างของหมอไวโดนผมว่าเขาไม่กลัวหรอกใช่ไหมเลือกเดือนละครั้งก็เขาก็ไม่มีปัญหาแต่ไอ้พรรคที่ใช้กระสุนดินดำเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าใครมันหากระสุนดินดำไปได้ขนาดนี้ผมอยากรู้แค่นั้นเองแต่สุดท้ายหมอวายโยก็บอกว่าเชื่อว่าไม่น่าจะโมฆะแล้วคุณเทพไทยก็เชื่อว่าไม่น่าจะโมฆะเหมือนกันแต่ผมอยากให้โมฆะผมเชื่อว่าไม่โมฆะแต่ผมอยากเป็นโมฆะผมเข้าใจไหมล่ะเพราะผมอยากรู้ไงโอเคโมฆะไม่โมฆะมันไม่อยู่ที่เราฮะสุดท้ายก็อยู่ที่กระบวนการยุติธรรมกันต่อไปนะฮะคุณผู้ชมครับก็ต้องรอติดตามแต่ที่พูดคุยตรงนี้อย่างน้อยก็ได้เห็นมุมต่างๆให้เห็นว่ามันมีโอกาสที่จะโมฆะไม่โมฆะอย่างไรกูรูทางด้านกฎหมายออกมาหลายท่านแม้แต่หมอวายโยเองก็เป็นนักกฎหมายเหมือนกันนะเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเหมือนกันก็มองในเรื่องนี้อย่างไรคุณผู้ชมลองตัดสินดูแล้วต้องรอดูไปข้างหน้านะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลผมขอกลับมานิดนึงที่คุณเทพไทยว่าที่ผมโปรยไปนะครับผมบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่อยากจะให้พรรคกล้าทำมาเป็นรัฐบาลหรือเปล่าเพราะเขาไม่อยากจะให้พรรคกล้าทำเนี่ยขยายอำนาจไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือก็ตามเนี่ยบางพื้นที่เขาก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะก็สกัดไปเลยให้ไปอยู่ฝ่ายค้านเลยซึ่งถ้าไปอยู่ฝ่ายค้านปุ๊บเนี่ยผมว่าน่าจะมีข้อมูลเด็ดๆนะให้ทางด้านของพรรคประชาชนด้วยนะที่จะเป็นแกนนำของฝ่ายค้านอันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปหมอวายโยทำไมคิดว่าก็เป็นเหตุผลไม่คิดอย่างนี้ไม่ผมว่าภูมิใจไทยเขาก็มีเหตุผลที่จะไม่เอานะใช่ไงผมคิดว่าครูใหญ่เนี่ยเขาไม่อยากได้คือการจัดตั้งรัฐบาลคุณต้องยอมรับว่าอยู่ที่เหนือกว่าอนุทินมันมีอีกไม่ใช่อนุทินใหญ่สุดนะพรรคนี้นะมันมีเหนืออนุทินอีกนะครูใหญ่ไม่อยากจะได้พรรคกล้าทำเพราะก็เดี๋ยวจะมีเหตุผลว่าทำไมไม่อยากลูกชายครูใหญ่เขาไม่อยากได้ไม่อยากได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่รังสิมันต์โรมกดดันแน่อนุทินปลดคุณผู้กองแต่ตอนนั้นแล้วลูกชายก็อยากให้ปลดอยู่แล้วแต่ว่าก็ปลดไม่ได้ไงอันนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากได้2เนี่ยโอเคละมันจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างในบางเขตที่เคลียร์กันไม่ลงตัวนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมดาเพราะวันในที่ประชุมสสพรรคภูมิใจไทยมันจะมีสสบางคนขึ้นเสนอลุกขึ้นเสนอว่าสู้กันหนักไม่ควรจะเอามาอะไรเนี่ยไม่เห็นด้วยใช่ไหม3แนวทางการหาเสียงเนี่ยมันมาแนวทางเดียวกันเลยนะคือหมายความว่าถ้าคุณดูการเลือกตั้งปี66ครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีปาร์ตี้ลิสต์แค่2คนนะป๊อปปูล่าโหวตนอกนั้นสสเขตทั้งนั้นแล้วใช้วิธีการก็มาประเภทล็อกเป้ายิงทั้งนั้นมือปืนทั้งนั้นยิงแม่นใช่ไหมแล้วพอมารอบนี้เนี่ยคุณดูดิพรรคกล้าทำป๊อปปูล่าโหวตได้ 1% นะพอคะแนนป๊อปปูล่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์แกก็ได้แค่2คนแต่ว่าเขตแกได้ตั้ง56 คนเห็นไหมล่ะเหมือนกันไหมมาแนวเยกก็ไม่อยากได้อีกใช่ไหมแต่ว่าที่ผมเชื่อว่าได้เนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าคนอย่างผู้กองธรรมนัสเนี่ยไม่ใช่ตะเกียงไร้น้ำมันไม่ใช่ตะเกียงไร้ไส้มีแบ็กอัพมีผนังทองแดงกำแพงเหล็กแสดงว่าต้องมีอาวุธลับต้องมีดีผมเชื่อว่าใครไม่เอาก็แล้วแต่นะจะไม่เอาผู้กองธรรมนัสเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายนะคนที่เคยโทรศัพท์บอกว่าผู้กองธรรมนัสนะพลิกขั้วมาเลือกคุณอนุทินให้เป็นนายกเนี่ยผมเชื่อว่าว้าวผู้กองธรรมนัสต้องมีคนนี้อยู่อย่างเดียวคนนี้ได้อยู่และสุดท้ายถ้าคนนี้เฮ้ยต้องเอาธรรมนัสมันด้วยนะเว้ยมีคนนี้ด้วยเหรอฮะต้องมีอยู่แล้วไม่งั้นผู้กองธรรมนัสจะพลิกขั้วเลยคุณผู้กองธรรมนัสพลิกขั้วมาเชียร์คุณอนุทินกล้าหักหลังคุณทักษิณศาลตั้งต้นที่คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยมันอยู่ที่คุณธรรมนัสไม่ใช่อยู่ที่พรรคส้มนะเริ่มต้นตรงนั้นก่อนเริ่มต้นตรงนั้นพรรคส้มจึงมาโหวตไงถ้าคุณธรรมนัสไม่พลิกขั้วคุณสุชาติชมกลิ่นไม่เดินมาที่พรรคภูมิใจไทยรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเรายังจะได้คุณชัยเกษมเป็นนายกไงอันนี้แหละแล้วคุณว่า
ฮะ โอเค คุณว่ากล้าเหรอถ้าหากว่ามีคนยกหูโทรศัพท์ให้ช่วยนาทีสุดท้ายนะ ก็ผมไม่รู้ว่าคนนั้น ผมเชื่อไงผมเชื่อนาทีสุดท้าย โอ ผม เค เชื่อว่า โอเค มีปาฏิหาริย์ เชื่ออย่างนั้นใช่ไหม ผมเชื่ออย่างนั้น ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าคุณเทพไทยนะจะแม่นขนาด แม่นขนาด ไห ไห น นโอเค แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ นี่ นะครับ ๆๆ ความแม่นยำในการยิงกระสุนของพรรคกล้าทำแม่นมาก ลงในพื้นที่ ผมมีครอบผมยังไม่เคยผิดเลยนะ ถ้าจะผิดรอบนี้แต่ว่าถ้าผิดรอบนี้เนี่ยผมถูกครึ่งนะ คือ น้ำเงินแดงเขียว ตอนนี้แดงมาแล้วไงเหลือแต่เขียว ผมลุ้นถ้าเขียวมาเนี่ยผมได้เต็มเลยผมถูกเต็ม โอเครอดูกันต่อไปนะฮะแต่ผมพูดถึงความแม่นยำก่อนที่จะไปที่คุณหมอวายโยนะครับก็คือเขาบอกว่าหลายพรรคก็แปลกใจนะฮะว่าการยิงกระสุนนะฮะไม่ว่าคุณผู้ชมจะตีความกระสุนว่าอะไรนะฮะว่าการยิงกระสุนของพรรคกล้าทำเนี่ยแม่นยำเหลือเกินเจาะพื้นที่บ้านใหญ่นะครับแล้วเจาะพื้นที่ในชุมชนต่างๆของเขตของเพื่อไทยเนี่ยหลายเขตเหมือนกันที่แม่นยำเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมทำให้เกิดแผนคุมกำเนิดขึ้นมาเขาเลยคิดเนี่ยว่าเกิดแผนคุมกำเนิดขึ้นมาไม่ให้พรรคนี่มันใหญ่ไปกว่านี้ที่ผมถามประเด็นเนี้ยว่าทำไมเขาจะคุมหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติมาร่วมรัฐบาลเนี่ยก็เท่ากับไม่ได้คุมหรือเปล่าคุมกำเนิดเขาอะคือจริงๆเขาอาจจะมีโอกาสขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งก็ได้ คือจริงๆเนี่ยเขาเหมือนกับหมอว่าโยว่าเมื่อกี้จริงๆเขาแบ่งพื้นที่กันทำมาก่อน โอเค คุณไปดูภาคเหนือเนี่ยภาคเหนือเนี่ยเขียวปึ๊ดไปเลยเห็นไหมน้ำเงินไม่มีมันมีบางเขตที่มีปัญหาคุณต้องรู้ดิเมื่อก่อนมันหัวกันไอ้เขตทับซ้อนนะถ้าคุณจำได้นะถ้าเขตทับซ้อนปั๊บเนี่ยนะลงไม่ได้ที่มากันเป็นยกเป็นขโยงนะอย่างกลุ่มสุชาติชมกลิ่นมาแล้วเขตมันทับซ้อนเอาชื่อก็ได้ไม่ได้เสียหายนะอย่างคุณยศสิงห์อย่างเงี้ยก็ไปอยู่พรรคกล้าทำอย่างเขต 5 นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาได้หมอสุธรรมจริตงามมา แล้วก็ไอ้คนเดิมก็คือโกเช้านะสมศักดิ์แสงอริยกุลเนี่ยไม่ได้ลงแกก็พาไปลงพรรคกล้าทำแล้วก็สุดท้ายพรรคกล้าทำควาดหมดเลยมันอาจจะเคืองตรงนี้อยู่บ้างไงแล้วคุณเห็นไหมไอ้ตอนที่คุณอภิสิทธิ์บอกไม่เอาพรรคกล้าทำใช่ไหมแล้วคุณเทงก็บอกว่าไม่เอาพรรคกล้าทำคุณธรรมนัฐก็โทรไปโอดครวญกับคุณอนุทินว่าเนี่ยเขาเทผมทั้งนั้นไม่มีใครเอาผมเลยคุณอนุทินบอกถ้าไม่มีใครเอาก็มาอยู่กับผมดิเห็นไหมเมื่อก่อนนี่ก็ดีกันไงคุณแต่ว่าพอ193มันรอเลือกได้ไงคุณโอเคแต่ผมเสริมนิดนึง เชิญฮะ ถ้าเราตัดเรื่องความเชื่อออกไปแล้วเราดูตัวเลขทางการเมืองนะครับผมคิดว่าตัวเลข300เนี่ยมันเหมือนกับจะแข็งแรงเนาะแต่ว่าพรรคอันดับ1เนี่ยมัน190กว่านะครับพรรคอันดับ2เนี่ยมัน70กว่าส่วนพรรคอันดับ3เนี่ย6นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันแทบจะเป็นเหมือนการจัดตั้งรัฐบาลด้วย2พรรคพรรคที่เหลือเนี่ยเป็นพรรคที่เข้ามาเป็นองค์ประกอบเฉยๆนะครับแต่ไม่สามารถที่จะค้ำจุนการตั้งรัฐบาลได้เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นตัวเลข300มันดูเหมือนจะเยอะก็จริงนะครับว่าใครจะขาดประชุมเกิน50เนี่ยโหมันน่าจะยากแต่ว่าลองคิดดูดีๆว่าถ้าแค่พรรคเพื่อไทยเนี่ยขอจัดประชุมพรรคกันสักครั้งหนึ่งในวันที่มีการโหวตกฎหมายของทางคณะรัฐมนตรีที่ส่งเข้ามาเนี่ยแล้วเสียงไม่พอแล้วเจอฝ่ายค้านล้มเนี่ยก็คือ300เนี่ยมันหัก70กว่าเนี่ยมันต่ำกว่า250ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันดูแค่ตัวเลข300ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ภูมิใจไทยจะจัดตั้งรัฐบาลโดยการที่ให้เพื่อไทยเนี่ยมาขย่มหรือว่าขี่คอ ไว้ได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่าจำเป็นจริงๆที่ต้องเอาพรรคอันดับ3ที่มันมีความแข็งแรงมากกว่าพรรค6เสียงเนี่ยเข้ามาคอยที่จะคานอำนาจกันในฝั่งรัฐบาลซึ่งต้องเป็นกล้าทำต้องเป็นกล้าทำเท่านั้นประชาธิปัตย์กันไม่ได้ด้วยไม่พอเนี่ยครับ22ใช่ไหมไม่เต็มไม่ได้ก็ต้องกล้าทำเพราะฉะนั้นคุณหมอวายโยก็ยังคิดว่าน่ากล้าทำน่าจะมาสุดท้ายเขาต้องเอากล้าทำมาผมคิดว่ายังไงต้องจบเหมือนที่ท่านเทพไทยว่าก็คือว่าต้องเป็นน้ำเงินแดงเขียวนั่นแหละอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับคือข่าววันเสาร์ที่ออกมาใช่ไหมฮะที่บอกว่าปิดดีลเนี่ย300 เสียงแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ300 เสียงนี่คือการคาดการณ์นะฮะหนึ่งในนั้นคือเสรีรวมไทยนะเสรีรวมไทยก็คือท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะประกาศชัดแล้ววันนี้บอกไม่ร่วมรัฐบาลนะใครโกงเจอกูแน่นี่นะฮะในสิ่งที่คุณเสรีบอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก300มันจะเหลือ299ใช่ไหมตามสมมติฐานแต่ทีมงานของเราผมบอกว่าเอางี้ไปแกะเลยว่าที่ออกมาเป็นข่าวที่เขาไปเชิญมาเนี่ยมีกี่พรรคจริงๆรวมกันแล้วมันได้291เสียงนะฮะ291ที่หน้าสื่อที่มีการไปเชิญมานะพรรคเล็กพรรคน้อยนะที่ชัดเจนแล้วก็ได้291นะครับและล่าสุดครับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์หัวหน้าพรรคโอกาสใหม่เปิดเผยว่าพรรคโอกาสใหม่ชัดเจนแล้วว่าจะร่วมสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้น291บวกอีก1เป็น292เดี๋ยวไปดูออนไลน์กันต่อตอนนี้นะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์กับคุณหมอวายโยกับคุณเทพไทยนะครับที่สำคัญคุณผู้ชมครับเสื้อที่คุณธรรมนัสใส่ที่ไปดูแสงเหนือนี่โอ้โห
ถล่มทลายตอนนี้ไวรัลมากเลยนะครับโครมฮาร์ดใช่ไหมครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ในเสื้อโครมฮาร์ดเขากำลังจะสื่ออะไรหรือเปล่า เจอกันในออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงประเด็นที่คุณหมอวายโยเคยพูดว่าโอ้ยเราจะเอาอะไรรับประทานกันดี เศร้าเหลือเกินพูดคุยกับคุณโรมและคุณเอิร์ธนะฮะเจอกันในออนไลน์ทีวีขอบคุณครับขอบ ส คุ วั ณ สดีครับ ทั้งหมดนี้โทรไปเถียงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidโอเคอ้าวมา เริ่ม ตอนนี้กำลังจัดกันอยู่หมอวายโย เริ่มคล้ายๆของอาจารย์ลีน่าจังแล้วนะ ฮะอันไหน หมายถึงเยอะแยะไปหมดเลย ไม่เป็นร้านขายของชำไปแล้วของผม อ๋อคล้ายๆเลยฮะ ใช่ครับเฮ้ยไอเสื้อโครมฮาร์ดนี่มันแพงมากอะไอโครมฮาร์ดเนี่ยไอยี่ห้อโครมฮาร์ดผมมี ไม่พี่มันเป็นตัว X กับอะไรสักอย่างนึงแต่โคม ที่เป็น ฮาร์ด Nike ใช่ไหม โคมฮาร์ดโดย general แล้วมันแพงอยู่แล้ว มันแพงอยู่แล้วไงอะไรนะไอผมเคย แต่ผมก็ไม่คิดว่าเสื้อไอฮูดโคมฮาร์ดเนี่ยไอเสื้อขนเป็ดโคมฮาร์ดมันจะ400,000นะอาจจะโอเวอร์ไพรซ์ไปนิดนึงแต่ว่าปกติแล้วอ่ะเอาเป็นว่ามันก็หลักแสนแหละปกติเราซื้อของพวกนี้มันไม่ได้นั่นอยู่แล้วใช่ไหมอย่างวันก่อนเงี้ยเอาของผมเลยก็ได้ของพี่ไผ่ก็มีคนไปจับอันนี้ เมื่อวันที่เขาใส่ดีออไปแล้วก็จับว่าเขาใส่แหวนอะไรใช่ป่ะก็แหวนรุ่นเดียวกันกับผมอะคาเทียเลิฟเนาะก็ลงไว้70,000 กว่าใช่ไหมผมซื้อจริงก็ไม่ถึงเพราะผมก็ซื้อมือ 2มาตอนไปญี่ปุ่นก็ 20,000 กว่าบาทตอนนั้นอะไร แต่ไอเสื้อโครม แต่เวลามันลงอะมันจะลงราคาเต็มในช็อปไง อ่า แต่ของจริงเวลาคนซื้อมันไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ไอเสื้อโครมฮาร์ด ส่วนลดอีก น้องทีมงานเขาไปบอกไปเสิร์ชมาตัวเนี้ยคนวิ่งกันอยู่เท่าไหร่นะมือ1,200,000คนลิซ่าใส่ใช่ไหมตัวเนี้ย ใช่ อ๋อคอลแลบ จริง สาม ๆนะ เจ้า ผมบ นะ อกตรงนะ คืออันนี้ คอลแลบ ผมไม่ได้ตั้งใจโจมตีอะไรนะ แต่ว่าผมอยากรู้จริง ๆ นะว่าของที่คุณธรรมนัฐใช้อ่ะอย่างไม่ว่าจะเป็นโรลส์รอยหรืออะไร ตอนนี้ ต่างๆ เสียงออกคุณผู้ชมได้ยินนะ ไม่เป็นไร ทั้งหมดโอเคเชิญ คื ครับ คืออยากรู้จริง ๆ เนาะว่า อืม เอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ อืม ทำไมพอเป็นคุณธรรมนัฐทุกคนไม่เห็นจะมีใครสงสัยเลยว่าเฮ้ยโรลส์รอยมาจากไหนแบบเรือมาจากไหนเครื่องบินมาจากไหนโครมฮาร์ดที่ราคาช็อป400,000รีเซลกัน1,200,000เนี่ยมาจากไหนเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยหรือเป็นพรรคส้มอะไรเงี้ยผมคิดว่าคงเอาพงดเอาอะไรมาดูแล้วถูกไหมว่าเอ้ยหมอวโยมยื่นพงดเท่าไหร่ว่ามันรายได้มันมาจากไหนวะแล้วทำไมเราไม่มีใครตั้งข้อสังเกตเลยว่าคุณธรรมนัฐเนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้างเนาะแล้วเวลาเราจะซื้อของอะเสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นของใช้ส่วนตัวเนาะมันคงจะอ้างว่าเป็นทรัพย์สินบริษัทคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าจะต้องใช้เงินสดของตัวเองอะไปซื้อแล้วพงดคุณยื่นพงดเท่าไหร่รายได้สมมติคุณยื่นไว้3 ล้านบาทต่อปีเนี่ยมันเป็นอยู่ในวิสัยหรือเปล่าที่ไปซื้อเสื้อตัวละ4-5 แสนหรือว่าที่รีเซลกัน1 ล้านเนี่ยก็อยากตั้งคำถามมัน อันนี้เป็นคำถามที่ดีเนาะ ไป ก็ใช่นี่เพราะมันไม่มีใครตั้งแบบหมอวายโยว่าอยู่แล้วมึงอย่าว่าแต่ตั้งคำถามเลยอ่ะวันที่ผู้กองธรรมนัฐมาเป็นรัฐมนตรียังไม่มีใครกล้าต่อทอนเลยอ่ะคุณดูนักร้องเงียบหมดอ่ะตั้งที่ถ้าเป็นคนอื่นจริยธรรมผมว่าถอนกันระเบิดเติงแล้ว แต่จริงๆทีมงานถ้าเราติดต่อท่านธรรมนัฐได้ลองถามนะว่าเสื้อตัวนี้ตกลงเป็นของไอ้นี่หรือเปล่า เชิญมาร่วมราย ตัว การ นี้หรือเปล่าเนี่ยเป็นอะไรนะ Chrome Heart X Nocta by Drake X Nike Puffer Jacket เป็น collaboration 3 แบรนด์ดังหรือเปล่า เราไม่แน่ใจไงเราดูจากข้างนอกเนี่ยเราดูจากตัวเนี้ยคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะตอนนี้เขาบอกเขาเจอแล้วแสงสีเขียวฝันดีราตรีสวัสดิ์ธรรมนัฐพรหมเผ่านะครับมาคุณยังไม่เสร็จอีกเหรอครับทำไมคุณมีอะไรตรงนี้ตลอดเวลาเลยฮะเรียบร้อยยังครับ คุณยังไงนะคุณ ปล่อยไปข้างหลังเหรอ ยังไงนะคุณ
อันนี้คือเริ่มแล้วหรือยังนะครับ มันรันตลอดอยู่แล้ว รันอยู่ พร้อมครับ พร้อมครับ มาเลย เขาดาวมาเลย มาเลยครับ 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 แล้วเมื่อกี้ต้องพูดใหม่ไหมครับ กลับมากันต่อครับ ถกไม่ถึงในช่วงของออนไลน์นะครับ ยังอยู่กับ 2 ท่านนะครับนายแพทย์วายโยอัศวะรุ่งเรืองนะครับ หรือว่าหมอเก่งหมอวายโยนี่นะครับ รองหัวหน้าพรรคประชาชนฝ่ายกฎหมายคุณผู้ชมครับ แล้วก็นักวิเคราะห์การเมืองอิสระ และอดีตสสนครศรีธรรมราชครับนะฮะคุณเทพไทยเสนพงศ์ฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับสามารถโหวตเข้ามาได้ เราถามท่านนะครับ คุณคิดว่า 44 สสของพรรคส้มจะรอดหรือไม่รอดไม่แน่ใจ คุณลองแสดงความคิดเห็นมา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมจะเรียนถามคุณหมอวายโยนะครับในประเด็นนี้ 44 สสว่าแนวทางต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับว่ามันจะสามารถที่จะมีทางออกอย่างไรบ้าง ความเป็นไปได้จะเป็นอย่างไร ถ้าสมมติเกิดนะสมมตินะผมไม่รู้นะสมมติเกิดไม่ได้ไปต่อทางด้านของพรรคมีการวาง strategy หรือกลยุทธ์ในการส่งไม้ต่อให้กับคนรุ่นต่อไปอย่างไรนะครับแล้วใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป เพราะว่าคุณเท้งก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน 44 สสตรงนี้ด้วยนะครับคุณเทพไทยเราพูดคุยกันต่อหมอวายโยเราพูดคุยกันต่อเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลคุณผู้ชมครับเอาเสียงที่มีการออกมาแถลงข่าวชัดเจนและมีการเปิดตัวชัดเจนดีกว่านะทางทีมงานเราขึ้นมานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้วิเคราะห์จากตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะได้ไหลต่อไปนะครับทั้งหมด291 เสียงที่เราทำมาคือมีการเปิดตัวอย่างชัดเจนคุณเทพไทยหมอวายโยก็คือมีการเปิดตัวชัดเจนว่าทางภูมิใจไทยนะเรียนเชิญนะหรือเขาจะมาหาอะไรผมไม่รู้อะเอาเป็นว่านี่ฮะที่เปิดหน้ากันชัดเจนมีพรรคอะไรบ้างและแน่นอนพรรคใหญ่ๆก็มีเพื่อไทยพรรคเดียวมีไทยสร้างไทยด้วยเหรอที่ใช่ฮะไทยสร้างไทยก่อนหน้านี้ด้วยฮะหมอวายโยใช่ครับไทยสร้างไทย2 เสียงนะครับแล้วก็แน่นอนภูมิใจไทย193เพื่อไทยคุณหญิงลาออกไปแล้วอย่างนี้ใช่คุณหญิงลาออกไปแล้วครับคุณหญิงลาไปก่อนหน้านี้ใช่ครับแล้วก็มีพรรคมันตัวเล็กเหลือเกินผมมองเนี่ยที่ผมสงสัยนะไอ้พรรคอื่นเนี่ยผมไม่ได้ติดใจละพรรคเด็กไอ้พรรคคนละเสียงนะแต่ว่าที่ผมสงสัยเนี่ย2 พรรคติดใจมากนะพรรคไหน1พรรคคุณหญิงไทยสร้างไทยผมก็เข้าใจว่าคุณหญิงลาวันก่อนไปออกกับคุณหญิงนี่แหละผมก็บอกว่าแม่พอเคาะกะลามากันตมเลยนะคุณหญิงสะดุ้งโยงเลยทุกนี้ว่าของฉันไม่นะของฉันไม่นะคือผมก็เข้าใจว่าพรรคคุณหญิงเนี่ยนะเหตุผลที่แกบอกว่าแกเข้าไปเนี่ยเพราะไปขับเคลื่อนเรื่องกฎหมายปราบทุจริตคอร์รัปชัน2 เสียงเนี่ยเหรอ2 เสียงนี่แหละแกบอกว่าไปเจรจาไปต่อรองกับรัฐบาลผมก็บอกว่าโอ้คุณหญิงถ้าหากว่าคุณยังจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันรัฐบาลนะในสภาชุดนี้นะมันยากเพราะสภาชุดนี้มันรับปากก็จริงแต่มันได้มาโดยการซื้อเสียงเท่านั้นแหละ 80%ผมบอกเลยนะ 80% ซื้อเสียงมาลงทุนกันคนเขตละ60 ล้านแล้วมันจะมาซื่อสัตย์สุจริตบ้าอะไรล่ะลงทุน50 ล้านมากินเงินเดือน4 ล้าน 8 4 ปีเนี่ยเหรอใช่ไหมมันต้องโกงมันต้องคอร์รัปชันมันถอนทุนคืนลงทุนเขตละ50 ล้านมันต้องถอนทุนเป็น1,000 ล้านเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยเป็นไม่ได้เลยไอ้2 เสียงอะผมก็ว่าอย่างนั้นนะแกบอกว่าคุณเทพไทยอยู่ข้างนอกจะขับเคลื่อนนี่อันนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ผิดหวังอีกพรรคหนึ่งนะคือพรรคประชาชาติพรรคประชาชาติซึ่งไม่มีคุณใครทวีไปด้วยแต่ว่าทวีไม่มาไม่มาทวีเห็นด้วยแล้วคุณดูคุณทวีนะฟาดพรรคภูมิใจไทยนะที่ดินเขากระโดงอะไรโอ้โหมาโอ้โหตลอดเวลานะอันนี้ผมเข้าใจว่าพรรคประชาชาติเมื่อพรรคแม่ไปแล้วเนี่ยพรรคลูกก็ต้องตามไปด้วยก็คือพรรคเพื่อไทยนี่ผมเข้าใจแต่ว่าไม่เห็นจะจำเป็นนะคุณวางตัวเป็นกลางก็ได้อิสระก็ได้เข้าไปอายคุณไม่ใช่อะไรหรอกคุณทวีก็ดีกับผมสุการโนก็ดีกันแหมมันมีศักดิ์ศรีหน่อยแล้วนี่สื่อสารไปนะฮะสื่อสารโอเคแล้วได้5 คนนี่มันจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีละคนหรือเปล่าก็ไม่ได้อีกเพราะมันคือประมาณสัก10 เสียงถึงจะได้รัฐมนตรี1 ตำแหน่งใช่ไหมฮะแล้วไปแขวนอยู่ทำไมก็บวกกับ74เป็น79นี่เอาไปอาศัยอยู่ในโน้นพักพี่พักน้องเอาไปมิกกันกับไม่รู้หมอวายโยพูดถูกแล้วเดี๋ยวทวนนิดนึงนะคุณผู้ชมเพื่อไทย74พลังประชารัฐ5แล้วก็ประชาชาติ5นะครับแล้วก็จะมีพรรคเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็มีพรรคเพื่อชาติไทย2พรรคเศรษฐกิจนี่คือ3 เสียงใช่ไหมครับ3 เสียงนะครับแล้วก็ไทยสร้างไทย2แล้วก็มีพรรคอื่นๆอีกพรรคละ1
1 เสียง 1 พัก เสียง ก่อน 1 คุณหญิง เสีย หน่อยคือพักที่ได้จับฉลากได้เบอร์ 2 ใช่ไหมนะ ใช่2 เสียงนั่นแหละเบอร์ 2ไอ้พัก จ นี้ ริง ๆ วิธีการแก้ไขกกตไม่ได้ยากเลย ยังไง คือเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะตั้งแต่เลือกตั้ง 62 ครับ 66 แล้วก็ครั้งนี้นะครับที่ว่าพักที่จับฉลากได้เลขตัวเดียวเนี่ยหรือว่าเอาเป็น 10 ต้นๆก็ตามเนี่ยที่มันไปซ้อนกับสสเขตเนี่ยที่อาจจะมียิงกระสุนอย่างที่ท่านเทพไทยว่าเนี่ยวิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือว่าก็เอาสถิติมาวางเลยว่าเขตไหนที่มีผู้สมัครมากที่สุดเท่าที่ผมทราบเนี่ยไม่เกิน 20 แม็กซิมัมสุดคือเบอร์ 20 เพราะฉะนั้นนะถ้าจะเอาให้เซฟนะครับ 21ไปอ่ะ เบอร์ของปฏิริษีเนี่ยให้เริ่มที่เบอร์ 31 ไปเลยก็จบแล้วก็รันไปดิ3-1 พักแรกที่จับแหละเลขที่จับได้คือ 31 แล้วค่อย 32 33 แล้วก็ไล่ไปแค่นี้ก็จบละ มันจะได้ไม่ต้องถ้า ไม่ซ้ำกัน ตอนนี้พักเบอร์เดียวมันได้เปรียบตอน มันจะยิ่งชัดเจนว่าแล้วเสร็จแล้วก็จะแล้วใช้บัตรใบเดิมด้วยนะ ให้มีเลข 1 เหมือนเดิม จะได้เก็บสถิติได้ด้วยว่ามันมีบัตรเสียไอคนกาเบอร์ 2 ก็ยังไปกาเบอร์ 2 ในบัตรพรรคอยู่ดีก็ได้เห็นกันชัดๆไปเลยผมคิดว่าใช้สติปัญญาเล็กน้อยเท่านี้เองก็สามารถออกแบบแล้วก็พัฒนาได้แล้ว ไม่ผมว่านะถ้าหากว่าใช้วิธีการคำนวณนะ ไม่ใช้สูตรแบบสมัยลุงตู่นะคือลุงตู่ตอนนั้นเสียงเขาปริ่มน้ำพอเสียงปริ่มน้ำมันได้ไม่เกิน251มันก็พยายามที่จะตะแบงเอาพรรคเล็กขึ้นมาเพื่อให้ครบ251เราคิดแบบปัดเศษไง ครับ ปัดเศษกันพอปัดเศษมันเป็นประเพณีปฏิบัติไงมาถึงนี่ก็ปัดเศษกันหมดเลยไงบางคนได้100,000 กว่าบาทโทษ100,000 กว่าคะแนนเอง ฮะ เฉลี่ยมันต้อง300,000ไงปัดเศษหมดเลยไอ้พวกนี้พวกสสปัดเศษไงผมว่ามันควรจะเลิกเมื่อก่อนเนี่ยปี 40รัฐธรรมนูญปี 40นะเขาตั้งพื้นนั่นนะขั้นต่ำไว้ 5% นะคือถ้าไม่ได้ 5% เขาไม่คิดให้ตัดทิ้งไปเลยพรรคชาติไทยเมื่อก่อนนะเกือบร่วงอ่ะเพราะว่าคะแนน 5% ก็ไม่ได้น้อยนะพอหลังจากนั้นก็บอกว่าสูงเกินไปเขาก็เลยบอกว่าเอาตามความเป็นจริงได้ 1% ก็ได้1คนอะไรเงี้ยนะพอมานี่ไม่ถึง 1%แต่ว่าปัดเศษไง นี่ไง นี่แหละพวกปัดเศษไอ้พวกเนี้ยเป็นภาระใครจะด่าผมก็ด่าไปพรรคเล็กมันไม่สนหรอก อันนี้คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมสูตรตั้งรัฐบาลคุณอนุทินที่เราขึ้นหน้าจอเมื่อสักครู่นี้291นะฮะแล้วก็ต้องรวมของคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ด้วยนะฮะอีก1 เสียงเป็น292นี่เพิ่งประกาศมาเมื่อสักครู่นี้เราทำอินโฟไม่ทันนะฮะแต่ไม่เป็นไร292ซึ่งในนี้ถ้าสังเกตนะฮะยังไม่มีพรรคของคุณกังฟูใช่ไหมยังไม่มีของคุณกังฟูคุณกังฟูวันที่มารายการเนาะที่มารายการก็ยังบอกว่ายังไม่มีการติดต่อไป แล้วแสดงว่าพรรคอันดับ 3 ไม่ใช่พรรค6 เสียงด้วยนะพรรคอันดับ 3 เป็น 5 เสียง 5 เสียง ณตอนนี้คือ5ใช่ถ้าตามที่มีข่าวว่ามีการเชื้อเชิญนะ ก็พรรคพลังประชารัฐ ใช่มีการเชื้อเชิญเนี่ยถ้าตามนี้นะครับเราเอาเฉพาะแค่เชื้อเชิญนะครับอันนี้คือเอาเสรีรวมไทยออกไปยังครับ มีเสรีรวมไทยในนี้ไหมเมื่อสักครู่นี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีเนาะ ไม่มี โอเคเราเอาเสรีรวมไทยออกไปแล้วเนาะโอเคเพราะเสรีรวมไทยเขาชัดเจนแล้วเขาบอกว่า 291ไม่มีใช่ โอเค ไม่มีเสรีรวมไทย แล้วก็มี โอกาสใหม่เป็น 292ถ้าจะบวก 292 ของคุณกังฟูก็เป็น 298 ใช่เพราะมี 6 ถ้าบวกของคุณกังฟูนะแต่คุณกังฟูยังไม่มีการออกมาแถลงหรือว่าไม่มีการจับมือ เพราะฉะนั้นเสียงที่เราเช็คเวลาเราทำเขาแค่เฉพาะเป็นข่าวจริง ๆ คือมีการเชื้อเชิญก็คือตามนี้ ผมมี นะครับก็คืออย่างที่คุณหมอวายโยบอกแหละบอกว่าเฮ้ยต่อให้300 เสียงก็ตามเนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพความหมายคือถ้าเพื่อไทยดึงออกมาก๊อกเดียวปุ๊บนี่ร่วงหมดเลย แล้วจริงๆต้องนับเพื่อไทยเป็น79ด้วยเนาะผมคิด โอเคนับ70ใช่เพราะว่าถ้าสมมติเพื่อไทยไปประชาชาติก็คงจะไปตามสมมตินะ ก็อาจจะมี 79 จัดประชุมแล้วก็อาจจะมีเสวนาอะไรที่มันร่วมกัน อันนั้นก็หนัก ว่า นะพี่เทพไทยนี่ที่หมอวายโยวิเคราะห์ก็จริ ครั ง บคือของกังฟูอ่ะไทยกังฟูอ่ะนะไทยรวมพลังอะไรนะ ไทยรวมพลัง ไทยรวมพลังอะไรของกังฟูอ่ะคือที่มันช้าอยู่เนี่ยเพราะว่าฐานเสียงเขาอยู่อีสานใต้ไงฐานเสียงเขาอยู่อีสานใต้มันก็ไปทับซ้อนกับพรรคภูมิใจไทยยังไงมันก็ต้องเล่นท่าหน่อยก็ต้องมันก็ต้องอย่าระหว่างเลือกตั้งระหว่างเลือกตั้งมันก็ฟาดฟันกันบ้างแหละกระทบกระทั่งกันบ้างแหละเขาจะไปโอเคอย่างง่ายดายได้ยังไงอ่ะใช่ไหมล่ะก่อนหน้านี้นะฮะในช่วงของทีวีคุณเทพไทยวิเคราะห์ไปแล้วบอกว่าอาจจะมีพลังบางอย่าง หรืออาจจะมีอาวุธลับบางอย่างของท่านร้อยเอกธรรมนัสที่อาจจะทำให้ท้ายสุดมาร่วมรัฐบาลได้ถูกต้องไหมฮะหมอวายโยก็มองว่ายังไงเนี่ยพรรคกล้าทำก็คงจะต้องมาร่วม เพราะไม่อย่างนั้นเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยมันปริ่มน้ำมากแล้วอันตรายมากถ้าเกิดมีการดึงถอนออกมาจากพรรคเพื่อไทยงั้นเกิดคำถามสมมติเกิดไม่ได้ร่วมจริงๆนะผมมองข้ามจอดนะสมมติเกิดไม่ได้ร่วมจริงๆพรรคกล้าทำออกมาแล้วพรรคกล้าทำมาเป็นฝ่ายค้านจริงๆอ่ะมันจะดีต่อฝ่ายค้านไหม ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดี
ต่อฝ่ายค้านเนอะแต่ว่าคิดว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยในพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพรรคส้มก็ช็อกมิ้นไปหลายรอบอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่หลายท่านบอกไปว่าการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำโดยการสมัครใจนะครับมันเป็นการศึกษาการทำงานภาคบังคับนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องทำงานร่วมกันไปแต่ถามว่าดีไหมเนี่ยถ้าวางกันในแม่ของการเมืองมันต้องดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเสียงฝ่ายค้านเพิ่มขึ้นเสถียรภาพของทางรัฐบาลเนี่ยอ่อนลงแล้วก็อย่างที่ท่านเทพไทยบอกกันแล้วว่าข้อมูลจากทางคุณธรรมนัสเองหรือว่าทางพรรคกล้าทำเองเนี่ยที่ไปร่วมรัฐบาลกับทางสีน้ำเงินมาอยู่พอสมควรเนี่ยก็น่าจะมีข้อมูลเชิงลึกอยู่เนาะก็อาจจะคาดหวังกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากพรรคกล้าทำได้พอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่รัฐบาลอนุทินก็ต้องพึงตระหนักไว้ด้วยเหมือนกันว่าไม่อยากจะให้พรรคกล้าทำไปเป็นปล่อยเชื้อเข้าป่าเมื่อปล่อยเชื้อเข้าป่าไงเป็นไปได้ใช่ไหมก็เป็นไปได้ แต่ว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยว่าพรรคฝ่ายค้านจะกี่พรรคเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญคือฝ่ายค้านนี่เขาไม่ต้องการเอกภาพอยู่แล้วคือใครที่ยังไม่ได้ร่วมรัฐบาลไม่ได้ร่วมรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้านเพราะฝ่ายค้านต่างคนต่างทำงานก็ได้ก็ไม่มีปัญหาต่างคนต่างค้านก็ได้มันไม่ใช่รัฐบาลต้องมีเสถียรภาพต้องสามัคคีกันใช่ไหมนะถึงจะเป็นรัฐบาลแต่ฝ่ายค้านเนี่ย3 พรรค 4 พรรคต่างคนต่างทำงานก็ได้อะไรที่ร่วมกันก็มาทำงานร่วมกันอะไรที่มันแตกต่างกันก็ต่างคนต่างค้านต่างคนตรวจสอบก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้ากล้าทำไปเป็นฝ่ายค้านก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะเขามีข้อมูลเนี่ยคือการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเอาหลักๆนะหลักๆเลยคีย์สำคัญนะคือการประชุมกันแบ่งเวลาในการอภิปรายนั่นเองถูกไหมฮะไม่มีการแชร์ข้อมูลกันมีแชร์ข้อมูลไหมสมมติแบบเฮ้ยจะอธิบายแบบที่ผ่านมาไม่ค่อยเลยอ๋อเหรอฮะใช่ครับถึงแม้ว่าอย่างในยุคแรกๆเนี่ยยิ่งตอนที่พวกผมเข้ามาตอนแรกสุดคือปี62เนี่ยมันก็จะมีกรุ๊ปไลน์ของพรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเข้าใจว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ค่อนข้างเข้มแข็งเนาะแต่ก็จะมีอยู่ท่านหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่ามันอาจจะต้องทำงานกันแบบใหม่ก็คือคุณมงคลกิจนะครับที่2 เดือนมาอยู่ฝ่ายค้านอีก2 อาทิตย์กลับไปเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับอีก3 วันกลับไปเป็นฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราจะแชร์ข้อมูลกันเนี่ยมันก็เลยอาจจะต้องมีความระมัดระวังหรือมีความรัดกุมมากขึ้นนะครับก็เรียกว่าได้บทเรียนจากอาจารย์เต้นะครับพระราม 7ที่ได้สอนพวกเรามาว่าวิธีการทำงานพรรคร่วมฝ่ายค้านที่แท้จริงมันควรจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราคุยกันเวลาอภิปรายเนี่ยอาจจะมีการพูดหัวข้อกันบ้างนะครับเพื่อที่เวลาจะจัดหัวข้อผู้อภิปรายมันจะได้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเวลาข่าวมันออกเนี่ยเช่นจะเอาให้ออกข่าวเช้าหรือจะเอาออกข่าวบ่ายหรือออกข่าวเย็นเนี่ยมันจะได้เป็นแคตตากรีเดียวกันแล้วมันก็จะได้มี impact ไปสอดคล้องไปด้วยกันแต่ไม่แทบจะไม่ได้มีการแชร์ข้อมูลกันอยู่แล้วแต่ถ้ากล้าทำมาอยู่คือถ้า3 พรรคมาอยู่กล้าทำมาอยู่เนี่ยคือคนก็วิเคราะห์ว่ามันจะทำให้การทำหน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ยมันดุเดือดมันเข้มข้นขึ้นแล้วรัฐบาลทำงานยากขึ้นเพราะว่าเกมนอกสภาพรรคกล้าทำเขาบอกว่ามีความเชี่ยวชาญกล้าทำก็โอเคอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าคือเอาอย่างพรรคประชาชนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่พวกรุ่นใหม่เนี่ยพวกนี้ก็หาประเด็นเก่งไงหาประเด็นเก่งแล้วก็อย่างพรรคประชาธิปัตย์รอบนี้คุณอภิสิทธิ์เข้าไปเองใช่ไหมเขาก็เก๋าอยู่แล้วเรื่องเซียนอยู่แล้วเรื่องการทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะจนเขาพูดว่ารัฐบาลชุดไหนก็แล้วแต่ถ้าประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านอายุไม่ยาวทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเวลา2 พรรคนี้ก็ทำงานกันประสานกันผมว่าเขาไม่ยากเพราะว่าจุดยืนความคิดไม่ต่างกันมากนะ2 พรรคนี้นะแล้วก็ผู้กองธรรมนัสเขาก็มีข้อมูลเชิงลึกก็มีอะไรเขาก็อาจจะอะไรที่เขาไม่สันทัดเขาก็อาจจะแชร์ข้อมูลกันก็ได้ในบางเรื่องผลประโยชน์ร่วมกันในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านมันก็น่ากลัวไงแต่ว่าอย่างไรก็ตามรัฐบาลเนี่ยนะที่ผ่านมาตั้งแต่ผมเล่นการเมืองมา20 ปีเนี่ยมันไม่เคยล้มด้วยมือของฝ่ายค้านเลยไงมันเพียงแต่ว่าพอฝ่ายค้านให้ข้อมูลฝ่ายค้านเปิดแผลนะมันทำให้เสียงข้างนอกประชาชนเชื่อข้อมูลฝ่ายค้านเห็นด้วยกับเพื่อนฝ่ายค้านมันก็กดดันรัฐบาลก็ไปไม่รอดมันก็เจ๊งไงมันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า3 พรรคนี้แม้ว่าต่างคนต่างมานะแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าพอมีข้อมูลอะไรดีไปแค่ไปพูดแล้วมันแชร์กันไปไวรัลข้างนอกสภาเนี่ยมันก็ทำให้รัฐบาลล้มได้ไงที่ผ่านมาพรรคประชาชนเขาก็โดดเด่นเรื่องของการออกมาแล้วก็ตีแผ่เขาหาข้อมูลเก่งไงเด็กๆพวกนี้เขาท่องโซเชียลก็หาข้อมูลเก่งกับซอกแซกมาไงแล้วก็มาเจอกับมืออภิปรายแบบมือนำเสนอแบบของประชาธิปัตย์ของคุณอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วมุมอื่นข้อมูลเชิงลึกผู้กองธรรมนัสแต่เก็บข้อมูลอะไรเราไม่รู้ไงเดี๋ยวมาผมก็ถามให้คุณกลับมาจากดูแสงเขียวแล้วจะไปถามคุณธรรมนัสทำไมให้คุณไงไปหาแสงเขียวอยู่เอางี้เดี๋ยวผมเจาะลึกเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปประเด็นเรื่องของ44 สสกับหมอวายโยนะครับพี่เทพไทยถ้าพูดถึงภูมิใจไทยยกกระทรวงเกษตรให้กับเพื่อไทยอย่างที่มีข่าวออกมาถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
อันนี้พี่เทพไทยมองไงครับว่ามันเป็นเกมของภูมิใจไทยที่จะให้เพื่อไทยไปซัดกับคุณธรรมนัฐไปรื้อกระทรวงเกษตรออกมา เพื่อที่จะให้รากฐานที่ร้อยเอกธรรมนัฐวางเอาไว้เนี่ยมันถูกทลายลงเป็นไปได้ไหมครับ คือถ้าหากว่าคุณยึดกระทรวงเกษตรมา แล้วคุณจะเอาเองทั้งหมดเนี่ยนะใครมันจะให้ล่ะเขาก็ให้พรรคอื่นบ้างใช่ไหมล่ะเมื่อคุณแม่คมนาคมพรรคเพื่อไทยจริงๆอาเจกผมเขาก็ถนัดเรื่องคมนาคมไงแต่ว่าเมื่อคุณไม่ให้คุณก็ต้องเอาเกษตรมาให้เขาบอกให้เกษตรก็ท่านสมศักดิ์ผมอีกอะแกก็เก่งเรื่องโคล้านตัวไงเพราะงั้นแกก็อยากจะได้กระทรวงเกษตรไงไอ้ที่คุณธรรมนัฐบอกว่าคอยดูก็แล้วกันถ้าผมไม่ได้คุมเกษตรแล้วจะรู้สึกอะคุณเชื่อผมนะข้าราชการเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเปลี่ยนสีไวที่สุดใครก็ตามนะเข้าไปนะมันสนองนโยบายได้หมดกระทรวงนี้ไม่ได้ว่าเป็นกระผูกขาดของใครคนใดคนหนึ่งข้าราชการนักการเมืองเข้าไปกระทรวงไหนก็ได้ทำงานได้หมดอะผมเห็นตั้งหลายคนโง่จะตายผมรู้จักอยู่แต่ละคนเนี่ยพูดยังพูดไม่เป็นอีกจริงๆนะรัฐมนตรีนะผมรู้จักไงผมยังบอกเลยมาสมัครอยู่พรรคผมมาก่อนบอกเฮ้ยคุณขาดคุณสมบัตินะเว้ยมาขาดได้ไงอะเพราะคุณเป็นใบ้ไงคือพูดไม่เป็นเลยอ่ะคุณคิดดูก็ไปเป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐมนตรีเกษตรใครก็เป็นได้เขาเอากระทรวงนี้ให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นกระทรวงที่มันเกรด A ที่สุดแหละคุณย้ายก็เกรด B หมดได้ไงอ่ะใช่ไหมก็เกรด A ที่สุด เมื่อคุณเอาจากคุณผู้กองธรรมนัฐมาแล้วคุณจะได้อ้างได้ผมไม่ได้เอามาเองนะครับผมก็ให้คุณพรรคที่2ไปแล้วแต่สุดท้ายยังไงต้องทำงานใต้รองนายกก็คุณสุปจีก็คุมอยู่แล้วนี่นิดเดียวสั้นๆก่อนที่จะไปหมอวายโยแต่มันเกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนด้วยนะฮะก็คือกระทรวงแรงงานคิดว่ายังไงกระทรวงแรงงานมอบให้เพื่อไทยไปจัดการไปลุยก็ไม่สงสัยเขาจะเอาไอ้นนท์มึงเขาจะให้ไอ้โฟมมึงไอ้โฟมมันเคยเป็นมาแล้วนี่ไอ้หลานอาเจกอีกเปล่าผมไม่รู้ดิเพราะไอ้โฟมเคยเป็นมาหลายกี่เดือนยังไม่ได้ออกฤทธิ์ออกเดชนะมั้งอยากให้ไอโฟมอีกคุณดูดิแต่ละคนเนี่ยกระทรวงแรงงานอาจจะให้โฟมใช่ไหมกระทรวงอวก็ให้หมอดร.เชนใช่ไหมไอ้ดร.เชนเนี่ยเดี๋ยวถ้าหมอวายโยไปเจอนะหมอวายโยช่วยบอกว่าเป็นกระทรวงศึกษาดีกว่าไปทำใหญ่หน่อยกระทรวงกระทรวงอวมันเล็กกระทรวงมันทำอะไรได้น้อยเอากระทรวงศึกษาได้วางพื้นฐานให้เด็กสปท.อะไรให้ระบบการศึกษาหน่อยระดับดร.เชนนี่แหละจะเป็นนายกนี่งั้นหมอวายโยต่อเลยเรื่องของกระทรวงแรงงานคิดยังไงฮะสมมติเกิดนะผมไม่รู้ว่าผมมันจะออกมาถูกหรือเปล่านะครับว่าทางเพื่อไทยได้กระทรวงแรงงานไปเหมือนภูมิใจไทยมอบกระทรวงแรงงานเพื่อที่จะให้เพื่อไทยเนี่ยมาปะทะกับพรรคส้มโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของบอร์ดประกันสังคมที่มันเป็นประเด็นอยู่นะตอนนี้แล้วเป็นประเด็นที่ทางด้านของคนของพรรคประชาชนออกมาเปิดแผลหลายแผลเลยหมอวายโยคิดยังไงผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหานะคือไม่ว่าจะเป็นใครเข้ามานั่งเป็นเจ้ากระทรวงเองก็ตามนะครับปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเริ่มเกิดตอนยุคของที่ผ่านมานะครับปัญหาในเรื่องของประกันสังคมเนี่ยมันมีมายาวนานมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนยุคเป็นพรรครวมไทยหรือจะเป็นทางจากคุณสุชาติเนี่ยเสร็จแล้วก็มาเป็นท่านพิพัฒน์นะที่ภูมิใจไทยแล้วถ้ามันจะกลับไปอยู่ที่คุณกวินพงษ์คุณโฟมเนี่ยเป็นเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่าการทำงานของพรรคประชาชนก็ไม่ได้ตกลงอะไรนะครับแล้วคงทำงานเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้ามันจะเป็นเกมทางการเมืองที่ว่าภูมิใจไทยเขาจะมองว่าถ้างั้นปัดไปให้พ้นตัวไปก่อนให้เอาแดงเอาไปคุมแล้วก็ให้มาตีกับส้มเนี่ยผมก็คิดว่าก็อาจจะเป็นการคิดที่มันอาจจะสั้นไปนิดนึงเพราะว่าถึงแม้ว่าแดงเขาจะเข้ามาเนี่ยเขาก็ยังต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานสักระยะหนึ่งอยู่ดีนะครับกว่าที่มันจะมีผลอะไรออกมาอย่างน้อยก็ต้องสัก6 เดือนหรือปีหนึ่งแล้วอาจจะเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจในระหว่างนั้นที่เขาทำหรือไม่ทำนะมีการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ครับแต่ว่ายังไงในช่วงแรกเนี่ยมันยังเป็นคนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเคครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะเข้าคำถามต่อไปเลยเกี่ยวกับพรรคประชาชนโดยตรงเลยนะครับหมอวายโยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยไหมฮะคุณคิดว่า44 สสของพรรคส้มจะรอดหรือไม่รอดไม่รอดไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรติดตามข่าวสารต่างๆแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงประเด็นนี้ช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับรวมถึงนะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับขอบคุณคุณบีไลท์โลโก้ด้วยนะฮะคุณบีไลท์โลโก้แจกเมมเบอร์ชิพให้กับใช่ป่ะแจกเมมเบอร์ชิพให้กับพี่น้องๆในไลฟ์นะตอนนี้หมอวายุนี่เขาแจกมาหลายครั้งแล้วนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วคุณบีไลท์โลโก้คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะฮะพี่เทพไทยเขาเขียนว่าผมจะหัวเราะตลอดวันหากพวกเขาจะเลือกธรรมนัสเป็นประธานสสใช่ปะพี่ทินครับ 20,000 บาทไปกลับกทมไปอาร์เจนตินามาเลยครับ
เป็นอะไรเป็นประธานสภา เงินที่เขาบริจาคเข้ามาพี่คุณบิเลโลเขาอยู่อาร์เจนตินาใช่เพราะเขาแจกมาเป็นอาร์เจนตินาเปโซใช่ไหมนี่นะฮะโอ้นี่เขาคอมเมนต์ใหม่ คุณจะให้คุณธรรมนัฐเป็นประธานสภาเหรอ ไม่รู้ เนี่ยแกบอกเป็นประธานสส ใช่ถ้าเรือถ้าเขาจะหัวเราะเลย น่าจะท่าน วัน โส นี้ พ เขา ล เลือก ไหมเท่าที่ทราบมา อะไรนะฮะ น่าจะท่านโสพลหรือเปล่า โสพล ที่วางไว้ สุพลสารัม โซนสลัม ก็ยาสามัญประจำบ้านของบุรีรัมย์อะ ขอบคุณมากนะครับคุณบิเลโลโคที่โดเนทเข้ามานะโอเค นี่ไอ้นุ่นจะเป็นผมมีคนโทรมาหาผมว่าเพื่อนผมจะได้เป็นรองประธานสภา คนไหน บางซุป บางซุปอะครับคุณสุภาชัยใจสมุทรอะ นั่นนะก็บอกจะเป็นรองประธานสภาผมไม่ให้มัน เอาเหรอ ดีเหมือนกันผมว่า โทรหา ผมเชียร์อยู่อย่ามาฟ้องผมอีกนะฟ้องจะตายขี้ฟ้อง จะ เนี่ย เป็นพี่ซุปเหรอฮะ ฮะ ไม่ได้กลับไปเป็น พี่แบทเหรอ พี่แบทเหรอ พี่บัตรไหมคุณพาราดอน พี่เป็ดก็จะเป็นน้ำตรีคุมไอ้นั่นไง คุมเอาประมาณเขาอะสำนักก็ประมาณเนี่ยพี่เป็ดอะ อ๋อโอเคอ่ะ แต่ก็เป็นจะเป็นทำไมรองประธานสภาขาลอยยักษ์ไม่มีกระบองไอ้ อันนี้ก็ตรงเกินอันนี้ก็ตรงเกิน แต่ว่าตำแหน่งประธานหรือว่ารองประธานสภาครับมันได้เปรียบอยู่อันหนึงคือว่ามันคนถอดไม่ได้ครับคือพอไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันสมมุติว่าอาจจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน ปรับครม.ไม่ได้ นะครับมันอาจจะโดน10 เดือนแล้วก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีเปลี่ยนแล้วจะเป็นปีหนึ่ง2 ปีก็แล้วแต่แม็กซิมัมเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นประธานหรือรองประธานสภาเนี่ย อยู่ เกาะยาวๆเลยนะครับ คือประธานสภาเนี่ยมันจะดีอย่างก็คือหนึ่งไม่โดนจริยธรรมไม่มีคุมนะรัฐมนตรีเนี่ยตั้งไปคุณจริยธรรมเนี่ยโดนแน่นายกตั้งไปนะแต่ว่ากับสองเขาก็ไม่มีอายุคุณเป็นอายุ20 ปี25 ปีแต่ว่าคุณเป็น25 ปีเป็นสสนะคุณได้สสคุณก็เป็นประธานได้ ไม่ต้อง35 ปีใช่ไหมล่ะมันได้เปรียบตรงนี้ โอเค แล้วเวลาขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็เท่ากับรัฐมนตรีรองนายกนะรองประธานสภาเท่ากับรองนายกนะ แต่ตอนนี้ตามข่าวออกมาก็คือว่าเป็นคุณโสพลสารัมหมออยู่น่าจะเป็นคุณโสพลสารัมที่เป็น ใช้คำว่าข่าวเมาส์แล้วกัน ข่าวว่า ข่าวเมาส์นะค มั รั นแสดงว่า ไปต่อกันคุณผู้ชมสอดคล้องกับบทที่เราถามคุณผู้ชมนะครับ อยากจะให้คุณหมอวายโยอธิบายให้เราทราบหน่อยว่าขั้นตอน คือตอนเนี้ยปปชใช่ไหมฮะก็กำลังเตรียมเรื่องส่งให้ศาลฎีกาคดีศาลฎีกาใช่ไหมของ ศาลฎีกาเฉยๆ ของการเมืองไม่ใช่ ไหม ศาลฎีกา ศาลฎีกาเฉยเหรอฮะ อาญา อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ครับ โอเคศาลฎีกาเฉยดีฮะเดี๋ยวที่ผมถามหมอวายโยให้หมอโยถ้าหากศาลรับคำร้องเรื่องจริยธรรม 44 สส ก่อนที่กกตจะรับรองผลน่ะบรรดา 44 สส ที่จะเข้าสภา จะไม่มีโอกาสแม้แต่เข้าสภารายงานตัวหรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วก็หากถูกตัดสินว่าผิดจริงถูกตัดสินทางการเมืองตลอดชีวิตหรือเปล่ายังไงหมอวายโยอธิบายให้คุณผู้ชมได้รับทราบหน่อยครับ ก็คือตามกฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่าถ้าปปชเนี่ยมีมตินะครับมีมติเห็นควรสั่งฟ้อง จะต้องสั่งฟ้องเนี่ยภายใน 30 วันนับแต่วันที่ตัวเองมีมติ ซึ่งวันที่มีมติเนี่ยเขาก็ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ก็คือหลังเลือกตั้ง1 วันนะครับอาจจะลืมกดสนูทเพราะว่าพวกผมแพ้อยู่ดีนะครับก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นอะไร แต่ว่าถ้าพวกผมชนะเนี่ยก็วันที่9ได้แหละนะครับแต่ว่านี่อาจจะกดสนุนไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ anyway ก็ต้องนับไป 30 วันนะครับซึ่งก็จะไปตกวันสุดท้ายเนี่ยวันที่8 มีนาคมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ประหลาดใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้มันก็ผ่านมาประมาณครึ่งเดือนแล้วครับทำไมยังไม่สามารถไปยื่นได้ทั้งที่ความจริงตัวเองเนี่ยก็บอกว่ามีความเห็นสมควรสั่งฟ้องแล้วคำฟ้องยังไม่เสร็จแล้วทำไมยังไม่นั่นสักทีนะครับก็พอจะทราบจากแหล่งข่าวภายในปปชอยู่บ้างนะครับในปปชก็มีข้าราชการมีผู้ปฏิบัติงานที่ดีๆเยอะแยะนะครับก็ส่งข่าวอะไรกันก็ว่ามันยังไม่เสร็จจริงๆก็น่าประหลาดใจก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้วันที่ 9 หลังเลือกตั้งปรากฏกดสนุดไม่ทันหรือลืมกดสนุดก็ไม่รู้อะแต่ว่ายังเขียนไม่เสร็จนะแล้วก็มีมติเคาะเลยมัดตัวเองภายใน30 วันแต่เขามีเวลา30 วันมีแค่30 วันทีนี้ขั้นต่อไปถ้าไปยื่นศาลที่ศาลฎีกาเป็นศาลฎีกาเฉยๆไม่ใช่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับถ้าเป็นคดีจริยธรรมจะไปศาลฎีกาเฉยๆถ้าเป็นคดีทุจริตจะไปศาลฎีกาอม.เรียกย่อๆว่าศาลฎีกาอม.อาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับทีนี้ในกฎหมายเขียนเอาไว้เลยล็อกนะครับว่าเมื่อศาลฎีกาประทับรับฟ้องแล้วให้ผู้นั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้าประทับรับฟ้องนะโอเคซึ่ง in general แล้วนะครับ
เวลาศาลเนี่ยจะรับฟ้องคดีอะไรเนี่ยยกตัวอย่างเช่นคดีอาญาที่อัยการเป็นผู้ฟ้องผ่านเจ้าพนักงานตำรวจมาแล้วมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็รวบรวมสำนวนส่งอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องเนี่ยศาลมักจะประทับรับฟ้องทุกเคสอยู่แล้วนะครับปปชเองก็เหมือนกันปปชทำหน้าที่เสมือนคล้ายๆ กับตำรวจบวกอัยการมีคนไปแจ้งความกับกกตนะครับปปชก็รวบรวมสำนวนพยานหลักฐานสำเนาสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็ส่งสำนวนไปที่ปปชตัวคณะกรรมการปปชนะครับแล้วคณะกรรมการปปชเนี่ยทำเหมือนเป็นอัยการก็มีความเห็นสั่งฟ้องเพราะฉะนั้นเวลาปปชไปสั่งฟ้องเนี่ยศาลมักจะรับเป็น default ผมก็เอาฟันธง100%เลยก็ได้รับแน่ๆพอรับปึ้งประทับรับฟ้องปั้งจริงๆไม่ต้องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐธรรมนูญฉบับ 60 อาจารย์มีชัยเขียนเอาไว้เลยว่าเป็นออโตเมติกอัตโนมัติเมื่อศาลประทับรับฟ้องจะสั่งหรือไม่สั่งคุณต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เว้นแต่ศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นดังนั้นพวกผมก็เลยเตรียมคำร้องเอาไว้แล้วว่าจะขอให้ศาลท่านสั่งเป็นอย่างอื่นคือขอให้พวกผมได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปโดยเฉพาะคุณณัฐพงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งก็เป็นว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ระบอบประชาธิปไตยแบบมีรัฐสภาจะไม่มีผู้นำฝ่ายค้านอยู่ในสภาเนี่ยก็เห็นว่าน่าจะสร้างความเสียหายร้ายแรงกับกระบวนการประชาธิปไตยก็เลยอย่างน้อยเนี่ยตัวคุณณัฐพงศ์เนี่ยเราจะขอให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแล้วก็เขียนเหมือนกันรวมถึงสสเขต2ท่านก็คือเท่าพิภพแล้วก็ธีรชัยนะครับที่เขาจะไม่มีตัวแทนในสภาหมายถึงประชาชนในพื้นที่ก็น่าจะส่งผลเสียหายกับประชาชนหลายแสนคนนะครับเราก็เขียนคำร้องไปไม่แน่ใจว่าศาลจะว่ายังไงแต่สำนักงานผมเนี่ยก็อยู่ห่างจากศาลฎีกาประมาณ10 นาทีแล้วเราก็มอนิเตอร์ตลอดเช้าเย็นทั้งปปชและที่ศาลฎีกาเรามีทีมมอนิเตอร์อยู่ถ้าไปยื่นเมื่อไหร่ทีมงานผมเดินไปยื่นคำร้องได้ทันทีภายใน10 นาทีนะครับเพราะว่าต้องรอให้เขายื่นก่อนถึงจะมีเลขลับแล้วเราค่อยเลขลับกระดาษยังไม่ใช่ประทับรับฟ้องพอมีเลขลับผมถึงจะไปยื่นของผมได้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าศาลฎีกาจะประทับรับฟ้องเร็วแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมอนิเตอร์โดยตลอดทีนี้ถามว่าพอประทับรับฟ้องเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะได้เข้าสภาหรือไม่ถ้านะสมมติศาลไม่มีคำสั่งเป็นอย่างอื่นพวกผมต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติฉากจะกลับมาเหมือนเดิมผู้กำกับให้พวกผมเล่นเป็นครั้งที่3ก็คือพวกผมหัวหน้าพรรคแต่ว่ารอบนี้จะมีเอ็กซ์ตร้าเพิ่มเข้าไปก็คือมีพวกผมอีก9 คนต้องเข้าไปที่สภาณวันที่เปิดประชุมสภาวันแรกปฏิญาณตนโค้งแล้วเดินออกฉากเดิมเป๊ะรอบที่คุณธนาธรใช่ไหมตอนนั้นใช่ครับแบบเป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าความเป็นสสเนี่ยเกิดขึ้นทันทีณวันเลือกตั้งนะครับผมเนี่ยเป็นสสแล้วณวันที่8 กุมภาพันธ์ 2519ตอนนี้เป็นสสแล้วครับแต่กกตรับรองหรือไม่นั่นเป็นเรื่องของทางธุรการไม่เกี่ยวเราไม่ได้เป็นสสเพราะกกตรับรองเราเป็นสสเพราะพี่น้องประชาชนเลือกเรามาเพราะนั้นความเป็นสสเกิดขึ้นในวันที่8แต่การปฏิบัติหน้าที่ยังไม่อาจปฏิบัติหน้าที่โดยสมบูรณ์ได้เพราะยังไม่ได้เข้าไปปฏิญาณตนคล้ายกับกรณีของครม.จะปฏิบัติหน้าที่ได้ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณอันนี้เหมือนกันแต่อันนี้เป็นการปฏิญาณตนในสภาเพราะฉะนั้นคำสั่งถ้าสมมุติว่าถ้าศาลฎีกาถ้ามีคำสั่งบอกว่าให้เราหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยการหยุดปฏิบัติหน้าที่นี้จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเรามีหน้าที่โดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นณวันนั้นที่เปิดสภาพวกผมยังคงมีความจำเป็นจะต้องเดินเข้าสภาไปปฏิญาณตนแล้วก็เมื่อปฏิญาณตนปุ๊บณวินาทีที่ปฏิญาณตนเสร็จคำสุดท้ายพวกผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีก็ต้องเดินออกเลยปฏิญาณตนเสร็จปุ๊บเดินออกปั๊บแล้วมองข้ามไปข้างหน้านะก่อนที่จะกลับไปกรุงเทพไทยมองไปข้างหน้านะหมอวายโยถ้าสมมุติเกิดมีการตัดสินว่าผิดจริงจากศาลฎีกามีโทษสถานเดียวคือตัดสิทธิ์ตลอดไปนะครับคุณมีชัยเนี่ยอาจารย์มีชัยเนี่ยท่านใช้คำว่าตลอดไปไม่ใช่ตลอดชีวิตถ้าเป็นวิถีพุทธเนี่ยก็หมายความว่าถ้าผมตายโชคดีผมเป็นคริสเตียนนะผมตายแล้วผมจบผมไปอยู่ดินแดนพระเจ้านะครับแต่ว่าถ้าสมมติเป็นคิดแบบวิถีพุทธก็คือว่าถ้าผมตายแล้วผมเกิดใหม่ชาติหน้าผมยังถูกตัดสิทธิ์อยู่เพราะตลอดไปไม่ใช่ตลอดชีวิตตลอดชีวิตก็คือแค่ชีวิตนี้ชีวิตเดียวปึ้งแล้วถ้าสมมติกลับมาเกิดใหม่ตลอดไปเนี่ยแปลมันคือ eternity ชั่วกับชั่วกันชั่วกันและประวัติศาสตร์นะอันนี้เป็นความแยบยลของรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นการปิดกั้นดุลพินิจของศาลฎีกาด้วยคือศาลฎีกาท่านอาจจะรู้สึกว่ามันก็อาจจะผิดแหละแต่อาจจะโทษยังไม่ถึงขนาดประหารชีวิตทางการเมืองแต่ว่าปิดไปแล้วไงฮะเพราะว่าศาลฎีกาเนี่ยถ้าเห็นว่าผิดท่านวินิจฉัยได้โทษสถานเดียวเท่านั้นคือตลอดไปนะครับแบบคล้ายๆสเนปในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ตลอดไปพี่เทพไทยมีความคิดเห็นประเด็นนี้อะไรนิดนึงไหมครับ
คือเราก็ไม่รู้นะว่าศาลท่านจะว่ายังไงเอาเรื่องของประทับรับฟ้องหรือไม่ประทับรับฟ้องเราก็รอดูต่อไปซึ่งอีกไม่กี่วันเท่านั้นเนาะจากนี้ เหลือแค่15 วันเท่านั้น 15 วันเท่านั้นถูกต้องไหมครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่าเป็นสเต็ปเนาะว่าท่านประทับรับฟ้องเสร็จปุ๊บจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนยังไงในการที่จะมีคำวินิจฉัย ไม่ได้กำหนดครับ แต่ ไม่ได้กำหนด ผมประเมินเองว่าน่าจะประมาณปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ประมาณ กว่าจะมีการวินิจฉัย ถ้าปีหนึ่งโอ้โห แสดงว่าปีหนึ่งเขาก็ไม่ได้ ทำงาน ไม่ได้ทำงานเลยในฐานะถูกไหม เงินเดือนไม่ได้เลยเบนฟิตสวัสดิการต่างๆ ไม่ได้เลย แต่ข้อห้ามทั้งหมดอยู่ครบ หมายความว่า ข้อห้ามไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เทศฟังข้อห้ามอะไรบ้างฮะ สมมุติผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมจะไปจัดรายการคู่กับอาจารย์ศิโรจน์แบบไปขอแบ่งแชร์เวลามีคนโดเนทค่านมมาให้ลูกผมอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะมาต๊อกแต๊กอยู่แถวช่องวันเจ้านายเก่าผมเงี้ยก็ไม่ได้ ผมเคยเป็นอ่านข่าวอ่านอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นสื่อข้อห้ามนี้ผมก็ทำไม่ได้แล้วหรือว่าผมจะกลับไปรับราชการผมจะกลับไปเป็นอาจารย์มหาลัยของรัฐที่ผมเคยสอบเข้าไปได้ หรือไปเป็นหมอนิติเวชซึ่งหมอนิติเวชก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลรัฐไม่ได้ทั้งนั้นเพราะว่าผมเป็นสสผมเป็นข้าราชการไม่ได้ ผมเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้นะต่อไปอีกนะเพราะผมจะไปอยู่บริษัทเอกชนสมมุติผมไปอยู่บริษัทยาแล้วบริษัทยามีการขายยาให้กับศรีราชให้กับรามาคือขายให้กับรัฐเนี่ยก็มีคู่สัญญากับรัฐมีผลประโยชน์กับรัฐเราไปเป็นลูกจ้างของคนที่มีผลประโยชน์กับรัฐก็ไม่ได้อีกนะครับ นี่เท่ากับตัด ตอนนี้กำ ตัดช่อง กำลังคิดอยู่เหมือนกัน หมดเลยเหรอ ครับวันนี้มีอะไรให้ผมกินบ้างครับ มีเยอะเดี๋ยวเขาตัดหมด มีเผื่อให้ลูกผมด้วยนะเราเล่นนะเราเล่น ตัดอย่างนั้นเลย ใช่คือก็เบนฟิตไม่ได้ข้อห้ามอยู่ครบ นั่นคือสิ่งที่คุณก็ได้พูดใช่ไห ห ม ลายคนมีคนติดตลกว่าไอ้หนังอะที่เขาบอกว่าขอโทษนะออนไลน์นะพูดได้ที่บอกว่าไม่ออกถ้าออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกใช่ไหมฮะอันนี้มันต้องเป็นว่าเฮ้ยกูจะออกดีไหมเพราะกูไม่มีอะไรจะแดกเพราะกูอยู่ต่อเนี่ยกูไม่มีอะไรจะแดกนะอย่างเงี้ย แล้วพรรคคิดยังไงถ้าอย่างนี้แสดงว่าเราก็เสียโอกาสไป10 คนใช่ถ้าจะเป็นแนวทางอย่างนี้ทั้งหมดพรรคเอาอย่างสสเขต2 คนเนี่ยก็อาจจะสสเขตลาออกไม่ได้อยู่ มันเราไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า บัญชีรายชื่อ บัญชีรายชื่อ8ก็ปัญหาถ้ามันต้องเสียโอกาสไหมหรือมีพรรคคิดให้ว่าถ้าอย่างนั้นก็ยอมเสียสละแล้วก็ให้ขยับขึ้นมาทำแทนอะไรนี้จริงๆมีการพูดคุยกันแล้วนะครับว่าไม่ใช้คำว่าคุณเท้งใช้คำว่าไม่มีความจำเป็นต้องลาออกนะครับซึ่งที่ประชุมส่วนใหญ่ก็เห็นค่อนข้างตรงกันว่าไม่มีความจำเป็นต้องลาออกเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราจะต้องยืนยันหลักการด้วยนะครับคือผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่จะลาออกเนี่ยผลเสียมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือว่าไม่มีอะไรจะแดกถูกต้องไหมฮะแต่ว่าหลักการที่เราควรจะต้องยืนยันก็คือว่าเรายังคงยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเราเนี่ยที่เป็นต้นเหตุที่มาของคดีนี้เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตแล้วก็ชอบโดยรัฐธรรมนูญนะครับเราไม่อยากที่จะให้ตัวเราเองหรือว่าพรรคเราหรือแม้แต่หัวหน้าพรรคหรือเลขาพรรคก็ตามเนี่ยพิพากษาตัวเองก่อนหรือพิพากษาสสก่อนการที่เราลาออกไปเนี่ยมันเสมือนเรายอมรับว่าเราเป็นอย่างนั้นเราอาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นการยอมรับแต่ว่ามันเสมือนอย่างว่าเราถูกพิพากษาด้วยองค์กรของตัวเราเองหรือเราพิพากษาตัวเองไปก่อนหน้าที่ศาลจะพิพากษาเพราะนั้นด้วยหลักการเราจึงไม่ควรที่จะลาออกนะครับแล้วก็เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันเร็วช้าแค่ไหนผมจึงไปสืบค้นคดีเก่าๆนะครับคดีที่เร็วที่สุดนะครับที่เป็นคดีจริยธรรมเนี่ยนะที่ถูกตัดสินเนี่ยนะคดีแบบเนี้ยนะครับที่เร็วที่สุดคือใช้เวลาประมาณนะครับ1 เดือนกับ26 วันคือคดีของท่านรัฐมนตรีช่วยพี่โอ๊คที่ปาจีนครับตอนนั้นเนี่ยของท่านเนี่ยแป๊บเดียว1 เดือน 26 วันนับแต่ศาลประทับรับฟ้อง1 เดือน 26 วันออกแล้วมีคำวินิจฉัยเลยส่วนกรณีที่นานที่สุดนะครับน่าจะเป็นของท่านธนิการพงศ์พรสังโรจน์มั้งที่กรณีเรื่องเสียบบัตรแทนกันนะครับของท่านเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสัก1 ปีกับอีก10 หรือ11 เดือนแถวๆนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีแก็บอยู่ประมาณนี้ผมก็เลยเอากลางๆแล้วกันพวกผมน่าจะสักประมาณปีหนึ่งแต่ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับว่าการต่อสู้คดีด้วยคือของท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านเหมือนจะไม่ได้นำสืบเยอะหรือว่าไม่ได้นำสืบเลยนะครับส่วนของพี่โอรัฐมนตรีโอกับพี่โอของพี่โอเนี่ยผมทราบมาว่าท่านสู้เต็มที่มากมันก็เลยใช้เวลาในศาลฎีกาค่อนข้างยาวแต่กระนั้นเนี่ยผมสู้อย่างเต็มที่มากๆแล้วในชั้นปปชเพราะว่าในกฎหมายเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลฎีกาให้ใช้สำนวนของปปชเป็นหลักเพราะฉะนั้นการจะไปสู้เพิ่มเติมในชั้นศาลฎีกาเนี่ยเราจะสู้เพิ่มเติมเฉพาะในประเด็นที่ไม่มีอยู่ในสำนวนปปชซึ่ง
ก็อาจจะต้องทำบ้างเพราะว่าปปชเนี่ยก็ให้ความยุติธรรมกับพวกผมเนี่ยค่อนข้างไม่เต็มที่มากนักนะครับเพราะว่าอะไรเพราะผมเนี่ยขอหมายให้ปปชไปเชิญบุคคล ไปหมายบุคคลภายนอกมาเป็นพยานในปปชขอหมายไปยังหน่วยงานต่างๆ เพื่อเอาพยานเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยเข้ามายกตัวอย่างเช่นปปชเนี่ยกล่าวหาพวกผมนะครับว่าพวกผมเนี่ยดื้อดึงดันที่จะกระทำการต่อไปถึงแม้ว่านิติกรสภาเนี่ยนะครับซึ่งเขาให้สถานะเทียบเท่ากับศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าโต้แย้งแล้วพวกผมยังดึงดันต่อพวกผมก็บอกว่าเปล่าพวกผมไม่ได้ดึงดันต่อไอเอกสารที่ท่านกล่าวอ้างมาเนี่ยไม่ได้จ่าหน้าถึงผมพวกผมไม่เคยเห็นเลยเพิ่งจะเห็นเนี่ยจากการที่ท่านส่งคำฟ้องมาถึงผมเนี่ยนะครับแล้วก็มีพยานหลักฐานพวกผมเพิ่งจะเห็นนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยทางสภาเนี่ยยังมีลายมือเขียนเวลาประธานสภาขออนุญาตเอ่ยนามท่านรองประธานสภาท่านสุชาติตันเจริญเนี่ยท่านเขียนเอาไว้ว่าโอเคถ้าแจ้งเขาไปแล้วเนี่ยถ้าเขายังอยากจะทำต่อเนี่ยให้เขาเชิญเขาเข้ามาพิธากับพวกเนี่ยให้เชิญเขาเข้ามาแล้วมาพูดคุยมาทำอะไรกันต่อนะครับพวกผมก็นำสืบไปในชั้นปปชคือใบนี้มันไม่มาแต่ผมเคยเห็นเพราะอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญแต่ใบนี้ไม่มาอยู่ในปปชผมก็เลยต้องทำไงผมจะใส่เข้าไปเองเหรอมันก็ประหลาดใช่ไหมผมก็เลยต้องโดยหลักการผมก็ต้องขอหมายจากปปชเนี่ยให้ปปชหมายไปที่สภาเพื่อที่จะดึงใบนี้เข้ามาให้มันเป็นทางการยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ซึ่งหลังจากนั้นพอเข้ามาเนี่ยพวกผมก็คือไม่ได้เดินต่อเพราะรู้สึกว่ามันเดินไปไม่ได้แล้วเราก็ทิ้งร้างไปประมาณ2 ปีไม่ใช่ว่ามันใกล้ยุบสภาแต่ไอข้อความนี้มันมาถึงแล้วเนี่ยมัน2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าเราดึงดันที่จะทำการต่อเนี่ยโดยที่ถูกทัดทานหรือทักท้วงแล้วไม่ได้เพราะนั้นเราก็จะมีประเด็นที่จะต้องนำสืบในลักษณะนี้ในชั้นศาลฎีกาต่อไปหรือแม้แต่ในข้อเท็จจริงที่ท่านเปิดออกมา3 แผ่นแต่ของจริงเนี่ยมันยังไม่ออกเนาะแต่มีข่าวหลุดอยู่ในสำนักข่าวที่อาจจะเป็นหัวเล็กหน่อยนะครับซึ่งอาจจะยังใช้ไม่ได้3 แผ่นที่ออกมาเนี่ยก็ยังเขียนข้อเท็จจริงดูแบบเหมือนไม่ได้อ่านคำต่อสู้ของพวกผมเลยนะผมอุตส่าห์สู้กันไปเป็นคนประมาณ100 หน้าแต่เหมือนไม่ได้อ่านเลยผมยกตัวอย่างนะเขาบอกว่าคุณเท้งมีพฤติการพิเศษคุณเท้งหมกมุ่นมากกับเรื่อง112คุณเท้งเนี่ยไปประกันตัวผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา112ครับผมเอาเลขพอผมเป็นทนายรับผิดชอบคดีในคดีนี้เนี่ยผมก็เอาเลขมาผมตรวจสอบพยานทุกอย่างผมเอาเลขไปเช็คที่ศาลอาญาปรากฏว่าผู้ต้องหาที่เขาบอกว่าเป็น112ไม่ได้โดนฟ้อง112อ้าวโดน116โอเคเนี่ยฟ้องมาแบบนี้แต่ในไอ้คำ3 แผ่นเนี่ยก็ยังเขียนดึงดันว่าพวกถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าก็มีปัญหาทางปฏิบัติก็คือคุณเท้งคนเดียวในฐานะที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันก็ต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้ใช่ไหมล่ะใช่ครับแล้วก็มันก็ต้องอาจจะเปลี่ยนโครงสร้างพรรคเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็ที่เขาถ้าจะเอาตำแหน่งนี้นะใช่ถ้าถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่แต่โอเคผมสรุปอย่างนี้นะฮะความหมายคือถ้าสมมุติเกิดมีการประทับรับฟ้องขึ้นมาปึ้งและไม่มีคำสั่งเป็นอย่างอื่นนั้นไม่มีคำสั่งเป็นอย่างอื่นก็คือทั้ง10 คนเข้าไปนี่ก่อนถูกต้องไหมไปที่สภาเวลาเขาเปิดเราเข้าไปปฏิญาณตนก่อนปฏิญาณตนเสร็จปุ๊บโค้งเดินออกคือโค้งแล้วก็เดินออกพอเดินออกเสร็จปุ๊บก็คือการปฏิบัติหน้าที่จะยุติเลยไม่ทำอะไรเลยทำอะไรไม่ได้เงินเดือนอะไรก็ไม่ได้และไม่สามารถที่จะไปร่วมกับกิจการอะไรที่อาจจะมีสัญญากับภาครัฐสื่อรัฐหรือมีสัญญากับรัฐไม่ได้เลยนั่นหมายความว่าช่องทางในการทำมาหากินของเขาคือหยุดอยู่แค่นั้นไม่รู้จะไปทำอะไรอย่างอื่นได้ในการเอกชนที่เล็กอย่างผมเป็นทนายความผมก็ยังรับว่าความต่อไปได้หรือว่าผมยังบรรยายในของเอกชนอะไรต่างๆหรือว่าแต่มันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดคุณในค่อนข้างแคบถูกต้องไหมแคบลงมาถูกต้องไหมแต่ออกรายการได้ไหมได้ครับยินดีครับออกรายการยังได้อยู่ได้ครับถูกต้องไหมฮะไม่แน่ใจว่าไปเล่นละครได้หรือเปล่าเป็นหมอไม่ใช่เหรอเคยอยู่เอ็กแซกกับพี่บอยให้โอกาสด้วยตอนนั้นพี่บอยชมรายการกลับไปเล่นละครได้ป่ะไม่แน่ใจแต่อันนี้เรายังไม่รู้แต่จากการคาดการณ์ของคุณหมอวายโยก็คือว่าถ้าสมมติไปถึงศาลฎีกาแล้วเนี่ยส่วนมากมักจะประทับรับฟ้อง default คือ default พอประทับรับฟ้องเสร็จปุ๊บก็ต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ส่วนศาลท่านจะเห็นว่าผิดหรือไม่ผิดยังไงนั่นคือเรื่องของอนาคตไปข้างหน้าแล้วอันนั้นก็ว่ากันไปถ้าสมมติเกิดถึงวันนั้นจริงๆนะฮะถ้าตัดก็คือดีไม่ดีพี่ทินเมื่อกี้ที่บอกว่าจะลาออกแล้วสมมติพวกผมลาออกยกแผงเลยนะคือผมมาคิดอยู่เหมือนกันว่าคือคำถามจริงๆผมอยากให้ร่างกายแต่มันไม่ทันแล้วเนาะที่ท่านคิดว่าใช่ไหมผมอยากให้ใช้ไปเลยว่าท่านเชื่อว่าเพราะทุกอย่างมันอยู่ตอนนี้มันเป็นความเชื่อมันไม่ได้อยู่บนเบสของหลักกฎหมายแล้วถูกไหมฮะทุกคนคิดว่าแม่งโดนหมดแน่การโดนหมดแน่นี่แปลว่าอะไรฮะไม่ได้อยู่บนหลักกฎหมายเลยแต่อยู่บนความเชื่ออยู่บนฐานของอะไรบางอย่างที่เราถูกทำให้มันด้านชาและชินชากับกระบวนการที่มีผิดปกติใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติผมลาออกนะผมเชื่อว่าเขาดูพวกผมอยู่ผู้มีอำนาจเขาอาจจะวางเกมที่มันอาจจะสมมติว่าถ้าไม่ลาออกใช่ไหมปีครึ่งลาออกปุ๊บ2 เดือนแล้วยกบางคนด้วยให้มันช้ำใจเล่น
สมมติผมลาออกปุ๊บอีก 2 เดือนศาลยกอ้าวลาออกไปแล้วหลุดวงโคจรไปเลยนะแล้วก็การทำงานพรรคการเมืองก็ต้องยอมรับนะว่า เวลาพอลาออกไปแล้วอ่ะงานในสภาจุดเด่นของการทำงานพรรคการเมืองมันอยู่ในสภาการที่จะไม่ได้เป็นสสเข้าไปในสภาเป็นนั่งกรรมการสามัญเป็นประธานอะไรเงี้ยมันทำหน้าที่ได้เยอะการทำงานนอกสภามันทำให้บทบาทอ่ะมันน้อยลงจริงๆเนาะยกตัวอย่างย้อนกลับไปดูคุณทีมหรือว่าคุณธนาธรหรืออาจารย์ปิยบุตรหรือคุณพนิกาเงี้ยบทบาทมันก็จะแบบมันทำยากคุณจุ้ยคุณธิดาลุ่งเล่นเกียรติอ่ะตอนแรกโอ้โหทำเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเยอะแต่พอถูกผลักให้อยู่นอกสภาบทบาทแล้วก็เสียงมันเบาลงเยอะใช่แต่เดี๋ยวนี่นะผมขอนิดเดียวผมจะได้ไปจบไปประเด็นอื่นนิดเดียวสั้นๆถ้าสมมุติเกิดลาออกมันจะมีผลย้อนหลังอะไรยังไงไหม ไม่มี ว่า เราก็ขยับขึ้นมา10 คน หมายถึง นะ ใช่ครับ สมมติเราลาออกเสร็จปุ๊บเรายังสามารถ 8 คน ในอนาคตกลับมาสมัครเป็น ถ้าเราทำไม่ผิดก็สมัครได้ดิ ได้ครับ ก็ต้องโอเคถึงแม้เราจะลาออกก็ตามก็ต้องรอ ก็รอครั้งหน้า 3-4 ปี ใช่ ต้องไปเลือกตั้งใหม่แล้วก็ลำดับถัดไปท่านก็ได้รันขึ้นมา แต่นั่นหมายความว่าเราลาออกศาลฎีกายังดำเนินการต่อแล้วป่ะยังดำ ถู เนิ ก น ต้อง การ ครับใช่ครับ ถ้าสมมติศาลท่านเห็นว่าผิดถึงแม้เราจะลาออกแล้ว เราก็ผิด มีหรือเปล่า ท่านก็คือบอกว่าตัดสินว่าเราไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งใดๆทางการเมืองตลอดไปฮะ คือถ้าผิดก็คราวหน้าก็ไปสมัครอะไรไม่ได้ ครับ ถ้าถูกก็รอคิวหน้า แล้วก็มาสมัครใหม่สรุปง่าย แต่พักเราเนี่ยคือพักส้มแล้วกันพักส้มเนี่ยเรายืนยันหลักการนี้มาโดยตลอดนะครับอย่างยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่เป็นคดียุบพักนะครับซึ่งคดียุบพักเนี่ยเอาจริงๆก็ค่อนข้างแหลมคมทั้งในความจริงแล้วเราโดนเรื่องหยุดการกระทำมาก่อนถูกไหมฮะแล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะเป็นเรื่องของการยุบพักถูกไหมครับซึ่งการยุบพักเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าถูกยุบเนี่ยกรรมการบริหารพักเนี่ยก็ย่อมที่จะถูกตัดสิทธิ์ไปถูกไหมครับแล้วก็พอยุบพักเนี่ยรันเลขไม่ได้แล้วด้วยนะครับของพวกผมเนี่ยรอสมมติพวกผมเนี่ยสมมติผ่านไป6 เดือนแล้วศาลพิพากษาปุ๊บเสร็จปุ๊บผมหลุดเนี่ยถ้าพักยังอยู่เลขมันรันต่อมาได้แต่ตอนนั้นเนี่ยเราแพ้มาแล้วรอบหนึ่งคือตอนคุณทีมใช่ไหมครับให้หยุดการกระทำเสร็จปุ๊บมายุบพักเนี่ยภายในไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับ เรายังไม่ลาออกเลยยังไม่ให้กรรมการบริหารพักลาออกเลยนะครับทั้งนั้นในความจริงอ่ะถ้าเราลาออกอ่ะ8 คนรันขึ้นมานะครับเราจะมีส.ส.เราหายไปเลย8 คนตอนนั้นเราก็ยังยอมเพราะว่าเราคิดว่าการที่เราไปลาออกก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาเนี่ยมันผิดหลักการนะครับมันเป็นการที่เป็นการพิพากษาตัวเองก่อนแล้วก็มันดูเป็นการถ้าใช้ภาษาชาวบ้านอ่ะมันคือหมอบอ่ะ ๆ ยอมรับความผิดเองภาษาชาวบ้านยอมรับความผิดเอง แล้วพี่เทพไทยมองเกมอันนี้คือยังไม่ถามหมอไฮโอนะแต่ว่ามองในคนที่วิเคราะห์การเมืองติดตามพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยคิดว่าสเต็ปต่อไปจะยังไงแนะนำคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเตรียมแผนการซึ่งคุณเท้งก็บอกว่ามีการเตรียมการอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับฉากทัดต่อไป คือถ้าเขาถ้าไม่ลาออกหยุดปฏิบัติหน้าที่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเขาเป็นฝ่ายค้านฝ่ายค้านเสียงเท่าไหร่ก็ไม่ได้มีความจำเป็น แต่ว่าถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ย อันนี้ ถ้าเสียงมันหายเนี่ยมายกมือไม่ได้มันขาดเสถียรภาพไงมันขาดเสียงสนับสนุน แต่ว่าการเป็นฝ่ายค้านมันไม่มีผลอะไร สมมติว่าถ้าไม่ลาออกก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็เว้นไว้นะครับเพียงแต่ว่าโอเคแหละผู้นำฝ่ายค้านมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะผู้นำฝ่ายค้านมันมีตำแหน่งสำคัญก็คือเป็นกรรมการคัดสรรองค์กรอิสระด้วยไงนะฮะเพราะเป็นโดยตำแหน่งประธานผู้นำฝ่ายค้านโดยตำแหน่งต้องเป็นเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีก็ไม่ได้แล้วเป็นผู้นำฝ่ายค้านถ้าไม่มีก็ไม่ได้อีกและผู้นำฝ่ายค้านเขาเขียนล็อกก็ด้วยเป็นหัวหน้าพรรคที่มีเสียงที่ไม่ร่วมรัฐบาลที่มากที่สุดอีก และหัวหน้าพรรคคนนั้นต้องเป็นส.ส.ต้องเป็นส.ส.ด้วยไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนโดยปริยายสมมติหยุดปฏิบัติหน้าที่พรรคก็ต้องจัดการคุณเท่งก็ต้องลาออกแล้วก็สรรหาหัวหน้าพรรคมาใหม่เพื่อให้หัวหน้าพรรคคนนั้นเป็นหัวหน้าพรรคที่มีเสียงมากที่สุดในพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไปก็ได้ใช้สิทธินั้นไปก็ที่เหลือ8 คนก็10 คนก็รอศาลจะวินิจฉัย มีการวางตัวยังครับ มีการพูดคุยนะครับแต่ยังไม่ได้ถึงกับขนาดที่จะต้องอย่างนั้นนะเพราะว่าท้ายที่สุดนะครับการที่จะเลือกตั้งหัวหน้าพรรคใหม่เนี่ยมันจะต้องเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ซึ่งก็เป็นสมาชิกทั้งหมดมาเลือกนะครับ เล็งใครไว้มั้งที่จะมาเป็น เล็งส.ส.ไว้ คนไหน ใช่ อย่างน้อยก็เป็นส.ส.อย่างน้อยก็คือต้องเป็น มีชื่อคุณไอติมหลุดมา1 ใน 109 คน1 ใน 109 คนที่เป็นส.ส.ที่ไม่เรามี 119 ใช่ไหมครับตัด10 คนนี้ออกไปก่อนก็จะเหลือ109ครับก็เป็น1 ใน 109นั่นแหละหัวหน้าพรรคต้องเป็นส.ส.แน่นอน ใช่ตำแหน่งอื่นอาจจะไม่แน่เลขาธิการพรรคไม่เป็นก็ได้ ใช่ครับแต่ว่าหัวหน้าพรรคต้องเป็นส.ส.รอบนี้ต้องเป็นส.ส.แน่นอนฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับและอย่าลืมนะฮะโหวตของเราถามว่าคุณคิดว่าสส44 ท่านของพรรคส้มเนี่ยนะฮะจะรอดหรือไม่รอดเรากำลังพูดถึงกรณีนะที่ทางปปชนะครับก็จะส่งศาลฎีกานะเพื่อที่จะให้ศาลฎีกานั้นวินิจฉัยว่าตกลงนะสิ่งที่44 สสนะทำเนี่ย อาจารย์ต้นมีคนคอมเมนต์ว่าอาจารย์ต้น อาจารย์ต้นมีคนคอมเมนต์อาจารย์ต้น นี่อาจารย์ต้นบอกเชียร์อาจารย์ต้น ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป แต่ตอนนี้ฮะผมฟังเสียงคุณวายโย เสียงแหบไปหน่อยใช่ไหม เสียงคุณวายโยหมอวายโยพูดแล้วเราต้องมีอะไรเติมให้หมอวายโยนิดนึง ผมมีเติมของระหว่างรายการด้วย อะไรฮะ มีการเติมของระหว่างรายการ เติมนิดนึงคุณหมอครับขออนุญาตนะครับคุณหมอครับอันนี้คือขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากครับอมชุ่มคอไปเลยนะครับแต่อันนี้หมอวายโยอาจจะต้องใช้ดมนิดนึงนะฮะ อันนี้ซองเท่าไหร่อันเนี่ย อันนี้ฮะทีมงานซองเท่าไหร่ครับผมถนัดแต่แจกฮะในรายการเราอันนี้อ๋อ โอเค10เท่าไหร่นะ16 บาท โอเค นะ รับได้ ไม่ถึง 3,000กลัวเดี๋ยวซองละ1,200ขึ้นมาไม่ถึงหมอไม่ถึง เพราะว่าข้อห้ามอยู่ครบ ต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้อยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ Seagull Electric ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยครับคุณผู้ชมแต่วันนี้ขอแนะนำครับหัวเตาไฟแรงอาหารสุกไวอร่อยได้ทันใจเตาแก๊สตั้งโต๊ะ2หัวหน้ากระจกหน้าเตานี่นะครับและแผงควบคุมเป็นกระจกนิรภัยครับหัวเตาทองเหลืองทนความร้อนสูงไม่เสียรูปง่ายนะครับทนต่อการกัดกร่อนจากความชื้นและน้ำมันไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric และขอบคุณ Seagull Electric นี่นะครับที่มอบนี่นะครับเป็นแก้วปั่นSmoothie Mix นะฮะหมอวายโยเป็นขนาดพกพานี่เป็นเราสามารถที่จะปั่นทำไมเนี่ยต้องชาร์จแบต เสียหรือเปล่า ไม่เสียขอบคุณนะครับจาก Seagull Electric ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ อันนี้ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนเดี๋ยวราคา ไม่ถึงแน่นอน โอเค ทุกอย่างรวมกันไม่ถึง 3,000 บาทผมบอกได้เลยยาธาตุน้ำขาวครับอันนี้49 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวมีสรรพคุณนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับหาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่มอบให้กับหมอวายโยกับพี่เทพไทยด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาวนะครับเห็นหมอวายโยบอกว่าอยากจะได้ของกลับไปเราเลยอภินันทนาการให้รวมถึงอันนี้ด้วยนะฮะอันนี้ของดีครับอันนี้ให้ที่บ้านทำกับข้าวได้นะฮะอันนี้ของดีครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นตรุษจีนนี้นะฮะพิเศษครับ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับหิวใช่ไหมฮะคุณหมอยังไม่หมดอีกเหรอฮะยังครับ เอาปิกอัพมาเลยนะอันเนี้ยต้องเอาปิกอัพมาบริรายการเนี้ย นี่ฮะ Farm House Choco Pink ครับของดีฮะนี่มอบให้ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณหมอครับขอบคุณพี่เทพไทยนะครับ โอเคขอบคุณ นี่ ครั ฮะ บ Farm House Choco Pink ครับโดนัทเค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มละมุนนะฮะหอมกลิ่นรสช็อกโกแลตนะครับสอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่ครับไส้แน่นเต็มวงรสชาติหวานกำลังดีพร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่นะครับอบใหม่ไม่ทอดครับเหมาะสำหรับเป็นของว่างที่ช่วยเติมพลังนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Farm House Choco Pink ขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ครับนี่คุณหมอกับคุณเทพไทยได้เห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะแบบสดๆเลยนะฮะเพราะเราใช้จอนี้ครับ
เป็นจอเสริมสุดล้ำนะครับ BrainTech Tri-Screen ที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ น้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับ กดเข้าไปที่หน้า Facebook Telo Digital อย่าพลาดนะครับ ตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทได้เลยนะครับนี่คือ BrainTech Tri-Screen นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ให้ด้วยใช่ไหมฮะ อะไรฮะ ให้ด้วยใช่ไหมเนี่ย อันนี้เกินงบแล้วฮะ โอเคครับ ที่ให้ไม่ได้เพราะเกินงบ อ๋อโอเคขอบ เกิ คุณ น 3,000 เกิน 3,000 แล้ว ถ้างั้นไม่เป็นไรครับพี่เทพไทยเชิญรับไปเลย พี่เทพไทยเชิญรับได้พี่ใส่โค้ดลด 2,000 บาท ใช่ บัตรเครดิตพี่ตัดได้เลย ได้เลยใช่ไหม ซื้อส่งของได้ทันทีนะครับคุณผู้ชมครับ อีกนิดเดียวชนอโรมาทิกชนแฮนด์ครีมCHOL นะครับครีมทามือครับพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada นะฮะ TikTok รวมถึง Facebook ครับชน CHOL ครีมทามือนะครับนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับซึ่งตรงนี้มีสารสกัดต่างๆนะที่ซ่อมแซมฟื้นฟูเรื่องของริ้วรอยบนผิวมือได้เลยนะฮะเป็นส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหยแท้ไม่มีน้ำหอมนะครับเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีสารสกัดจากสารเคมีต่างๆแต่สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับผมขายมาหลายปีแล้วนะฮะขายที่ไอคอนสยาม Central World M Quartier นะครับแล้วมี Terminal 21 นะฮะที่อีเวนต์ด้วยแล้วก็ King Power ด้วยเราก็ขายด้วยนะครับคุณผู้ชมขายให้กับชาวต่างชาติมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจริงๆเป็นหนึ่งใน50 กว่า SKU ที่ผมมีณตอนนี้นะฮะเป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะครับแต่เป็นตัวที่เริ่มต้นและเข้าใจง่ายเพราะเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยแท้นะค อั รับ นเนี้ยของพี่ถิ่นเอง อันนี้ของผมใช่ครับแบรนด์ชนอโรมาทิกนะฮะลองติดต่อดูเข้ามานะฮะเข้าไปที่ Shopee Lazada ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอามาให้คุณช่อใช้อยู่ คุณช่อได้ใช้ไปเหรอคุณรู้ได้ไงคุณช่อ ผมติดตามดูถกใจคนค้นหมาป่าของคุณ เหรอ นั่นกัน ถ้าคุณติดตามดูอยู่แสดงว่าคุณต้องมาแล้วเชิญตอนนี้ ยินดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหมอทำไมง่ายจังเลย ตกใจเลยนะครับ ว่างแล้วเอามาเลย พี่ได้ไปเคยมา เล่นเกมไม่ค่อยเก่ง ขนาดไม่ค่อยเก่งนะตกลงเก่งไหมทีมงาน ไม่เก่งไม่ โคตรละเก่งเลยใช่ไหมโคตรละเก่งเลยนะคนนี้นะครับ อย่างนี้ผมขอไปประเด็นนี้นิดนึงคุณหมอครับ ผมเห็นคุณให้สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ได้คุยกับคุณโรมใช่ไหมและคุณเอิร์ธด้วย บอกว่า เราจะเอาอะไรรับประทาน คือมันดูเหมือนติดตลกนะ แต่จริงๆมันไม่ตลกนะเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนอะไรบางอย่างเนาะเกี่ยวกับสังคม โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวด้วย อย่างคุณรวมก็มีลูก ใช่ครับ ใช่ไหมครับถ้าสมมุติเกิดจะต้องโดนเรื่องของ44 สสมันทำให้การใช้ชีวิตนี่ลำบากเลยใช่ไหมหมอ คือถ้าโดนเลยเนี่ยผมคิดว่าการตัดสินใจจะง่ายกว่าเมื่อสักครู่นี้เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเบนฟิตไม่ได้เลย แต่ว่าข้อห้ามต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับแต่ว่าถ้าโดนไปเลยเนี่ยก็จบนะครับจะทำอะไรเราจะได้ขยับขยายไปทำได้ค่อนข้างสะดวกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเลยก็เลยอย่างที่บอกนะครับว่าเราพยายามยืนหลักการเนาะหลายท่านค่อนคอร์ดเข้ามาบอกว่าเอ้ยไอ้เนี่ยไอ้การลาออกหรือการอะไรเนี่ยมันไม่ใช่การยอมรับเนาะแต่ว่ามันเป็นการมีเทคนิคนะทำทางการเมืองเป็นเนี่ยมันต้องเล่นเป็นนะครับแต่ว่ายืนยันก่อนว่าพรรคผมไม่เคยใช้คำว่าเล่นการเมืองเนาะเราเข้ามาทำงานการเมืองนะครับและอย่างที่ท่านเทพไทยเองเมื่อสักครู่นี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันว่าคือการลาออกก่อนแป๊บหนึ่งก่อนที่จะรู้อยู่แล้วว่าศาลนัดอ่านคำพิพากษาเนี่ยอย่างตอนในคดียุบพรรคเนี่ยนะครับมันมีผลจริงๆนะคือทั้งในแง่ถ้าจะว่าในเรื่องเกมการเมืองเนี่ยมันก็ใช่นะครับแล้วก็มันส่งผลในเรื่องของความรู้สึกด้วยนะครับแล้วก็มันเป็นการที่อาจจะมันถูกเขียนได้คือตอนนี้อภินิหารทางกฎหมายในบ้านเมืองเราเนี่ยอย่างที่คุณเทพไทยว่าไว้ตอนต้นสุดในรายการตอนแรกที่ออกทางทีวีเนี่ยว่าความเชื่อกับการคิดเห็นในเชิงหลักการเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างพี่เทพไทยเนี่ยเชื่อว่าการเลือกตั้งนี้ไม่เป็นโมฆะแต่ความเห็นเนี่ยเห็นว่าน่าจะเป็นโมฆะตามหลักการมันควรจะเป็นโมฆะแต่ความเชื่อแล้วท้ายสุดมันคงไม่เป็นโมฆะหรอกเพราะว่าผลการเลือกตั้งมันออกมาเป็นไปอย่างที่ผู้มีอำนาจเขาอาจจะพึงพอใจอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ยืนยันว่ามันต้องบาลานซ์กันหลายอย่างเนาะเราก็ไม่ได้อินโนเซนต์ขนาดนั้นนะครับแต่ปัญหาคือว่าทีเนี้ยพวกผมก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ยแล้วพี่เอาไงต่อพี่โรมเอาไงเพราะว่าแต่ละคนก็พวกเราคือมนุษย์ปุถุชนเนาะเราไม่ได้แบบมาจากตระกูลการเมืองหรือคนใหญ่โตคนร่ำคนรวยที่ไม่ทำงานเลยแล้วจะอยู่
ไปได้แบบ10 ปีหรือทั้งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นพวกผมก็คือคนทำงานก็ต้องหาทางทำงานกันก็ในฐานะที่เป็นฝ่ายกฎหมายเนี่ยเขาก็มาถามผมแล้วแหละว่าเฮ้ยพี่ข้อห้ามมีอะไรมั่งมันเขียนอยู่ตรงไหนนะมาตราอะไรเราทำอะไรได้มั่งผมรับอันนี้ได้ไหมทำงานอันนี้ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมันต้องวางแผนนะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าพรรคส้มเราตั้งแต่อนาคตใหม่คือเรารีครูทคนธรรมดาแต่ละคนเข้ามานะครับโอเคแหละใช่อาจจะมีตระกูลการเมืองอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับหรือว่าอาจจะมีคนที่เขามีเวลส์ค่อนข้างเยอะอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราไปจ้างใจที่จะว่าไปเอาคนเหล่านี้เข้ามาเพื่อที่จะทำงานการเมืองแต่ว่าเรารีครูทคนเข้ามาทุกรูปแบบเมื่อพอคนเข้ามาทุกรูปแบบเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าจะต้องเอาคนที่ไม่มีเลยเข้ามาทั้งหมดหรือว่าต้องเอาคนที่มีเข้ามาทั้งหมดมันก็จะมีการผสมปนเปกันไปตามความสามารถนะครับแล้วก็ตามความเหมาะสมนี่คือมุมของคุณหมอวายโยกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ แต่มีคนหนึ่งที่ชิลพี่เทพไทยคนนี้ชิลมาก ทำไมอ่ะ ร้องเพลง ชิลจัด แต่คุณใจร้องให้เหรอ ไม่รู้แต่เขาชิลเหมือนแบบว่าไม่ได้แบบรู้สึก ผมปรง ว่า ไงผมปรงตกอะไรจะเกิดก็มันเกิดให้มันเกิดผม แล้วใครชิลเรามีภาพไหมคนที่ชิลอ่ะมีภาพไหมเปิดหน่อย ไอ้ชาผ้าอะไรวะแปลว่าอะไรมาเปิดโอ้จบเท่านี้นะฮะอย่าเปิดอดีตหัวหน้าพรรค นั่นไง ผม นั่นไง ตั้งใจจะพูดใช่ไหม คุณรู้ได้ไงว่าเรามีคลิปของอดีตหัวหน้าพรรค อย่าเปิดเลยผมยังกลับก่อนเลยฮะ โอ้โห นี่ผมเป็นผู้สมัครบางคนว่าที่เขาทำคะแนนไม่เข้าเป้า แล้วถูกบังคับทำโทษโดยบังคับให้ฟังคุณธนาธรร้องเพลง ผมก็ขำเลย ชาวเน็ตเขาเรียกร้องให้เปิด ผมเห็น คุณต้อง ผมยั ท ง น เปิดผ่านไปเลยนะผม คุณต้องทน คุณต้องทน มาแล้วผมต้อง คุณเทพไทยยังไม่ได้ยิน ในนี้ไปด้วยเหรอ คุณต้องทน ตายแล้วผมอุตส่าห์หนีกลับก่อนไม่ เป็นหูเอา ผม นิดหนึ่ง ใส่หูฟังก่อน นิดหนึ่งเอามา โอ้ตายแล้ว อย่างนี้จบแล้วอย่างนี้ครับ โอเค คือทีมงานเนี่ยเขาพยายามที่จะไปหาคัดท่อน อันนี้ ที่ นม แบบว่า ได้ใช่ไหม ดีที่สุดนะเป็นไฮไลท์สุดๆเลยเปิดให้หมอ หมอ วา อยู่ ยุ ฟัง คือแกประสานเสียงก็ฟังได้อยู่ แต่ร้องเดียวๆเนี่ยอาจจะลำ ด บาก มกล้วยอันเลยด้วย อย่าดมสมุนไพร ร้องเดียวๆลำบากหน่อยนี่ประสานเสียงใช้ได้มันก็กลม ใช้ได้นะ ไปพอฟังได้ แต่ร้องเดียวๆเนี่ยโอ้โห แต่ประเด็นที่ผมอยากจะถามคุณเทพไทยก็ ครับ อันนี้ช่างภาพเขาซูมเลยนะหมอเก่งคือเครียดเลย เดี๋ยวผมก็ถูกลงโทษเนี่ย ลงโทษได้ไปฟังเพลง อย่างนี้คือที่เปิดอาจารย์เชนขึ้นมา ครับ คือมันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างคุณธรรมนัสกับอาจารย์เชนนะคุณอาจารย์เชนรู้สึกว่าจะแบบชิวๆทุกอย่างสมูทไหลไป แต่ว่าคุณธรรมนัสต้องเครียดกับการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้คุณเทพไทยมองประเด็น ผมว่าจริงๆนะอาจารย์เชนไม่ ตอนนี้อาจารย์เชนสบายๆนะ ไม่เครียดนะ คุณดูวันที่ไปแถลงข่าวสิวันที่เธอไปแถลงข่าววันที่ไปจับมือกันวันนั้นนะผมว่าอาจารย์เชนอาการไม่ดีเลย แบบว่าดูตาลอยๆ เหมือนกับมวยจะถูกน็อกนับ10อะไรเงี้ยคือตอนที่จับมานั่งพูดอ่ะคุณดูดิ
แล้วอาการไม่ดีคือวันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันเหมือนกับมีแรงเขาเรียกมี นะครับมีข้อขัดแย้งกันภายในพรรคมาก คือหมายถึงสีหน้าอาจารย์เชน สีหน้าอาจารย์ ไม่อยากจะมานั่งตรงนั้นกับคุณอนุทินใช่ไหม ใช่เหมือนกับ เนี่ยภาพเนี้ย ใช่เหมือนกับโดนบังคับอะไรมาอะไรเงี้ยใช่ไหม คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ใช่แล้วก็ถูกคือผมดูจากความเคลื่อนไหวของคนกองเชียร์นะ คือกองเชียร์ในวันนั้นเนี่ยที่มาโหวตให้กับคุณอนุทินที่มาจับมือกับคุณอนุทินเนี่ยกองเชียร์ไม่แฮปปี้เขาถามว่าอ้าวไม่เป็นไรเนี่ยก็มาคราวก่อนก็กระโดดข้ามขั้วไปโหวตให้กับไปจับมือกับลุงแล้วพรรคสองลุงแล้วนะแต่ว่ากองเชียร์มันมีความรู้สึกต่างกัน คือวันที่กระโดดข้ามขั้วไปจับมือกับสองลุงเนี่ยเขาได้เป็นนายกไงพรรคเขาได้เป็นนายกคุณเศรษฐาได้เป็นนายกเขาถือเขาได้เปรียบแต่วันนี้เนี่ยมาจับมือกับพรรคภูมิใจไทยเหมือนกับเป็นนั่งร้านให้กับคุณอนุทินไง อาจารย์เชนเลยรู้สึกว่าแบบ คืออาจารย์เชนผมว่าแกได้รับแรงกดดันคุณดูที่หลังจากนั้นอาจารย์เชนนะพี่อ้วนนะ อ้วนภูมิธรรม นิมจุลพันธ์นะ จุลพันธ์หมอมาวิวัฒน์ โพสเฟซบุ๊กยาวเหยียดแก้ตัวสารพัดที่จะแก้ เพราะอะไรเพราะคุณดูอันนี้คุณดูโพสต์ของคุณเคก่อน ที่เป็นแกนนำหลักของปกติเคนี่จะอุ้มแดงตลอดนะเคก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานพอผมรู้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไปยกมือสนับสนุนไอ้พวกโจรเขากระโดงเป็นนายกรัฐมนตรีผมเปลี่ยนความคิดทันทีที่เคยมองว่าไอ้เหลืองไอ้ส้มไอ้น้ำเงินมันน่ากลัวจริงๆแล้วอีแดงนี่แหละน่ากลัวที่สุดคุณก็ตีความหมายนัยยะของคำว่าอีแดงนี่ทำไมเขาไม่พูดว่าไอ้แดงเนี่ยน่ากลัวที่สุดเพราะไอ้ส้มไอ้น้ำเงินใช่ไหมไอ้เหลืองไอ้หมดพอสุดท้ายว่าอีแดงเนี่ยน่ากลัวที่สุดแดงไหนเราก็ไม่รู้อีแดงไหนเสื้อสีแดงไงเสื้อสีแดงก็ใช่แล้วนี่แหละคุณก็ดูอาการเพราะฉะนั้นในวันนั้นอาจารย์เชนเนี่ยผมรับรองได้ผมดูอาการแล้วผมไม่ใช่อาจารย์ตินที่จะมาอาจารย์ตินโพรักษาไม่ใช่อาจารย์ตินก็ตามนะแต่พอจับได้พอจะจับได้พอจะอ่านภาษากายได้นั่นคือวันนั้นไงแต่พอมาล่าสุดนี่คือร้องเพลงสบายใจก็ปล่อยเก็บถือใบโหระพาไปอยู่ที่ร้านเยี่ยมใต้ของคุณเต้นณัฐวุฒิใช่ไหมร้านเนี้ยอันนี้ไปเยี่ยมใต้ดิอันนี้มันณัฐวุฒิณัฐวุฒิมันพ่อยกอยู่แล้วนี่ไปที่นี่ก็ณัฐวุฒิก็กรอบจนสบายใจแล้วไงสบายใจสบายใจดิอยู่กับณัฐวุฒิก็สบายใจแล้วถ้ายิ่งไม่มีกล้าทำด้วยเพื่อไทยยิ่งสบายใจใช่ไหมถ้าไม่มีกล้าทำถ้าไม่มีกล้าทำอยู่ในสมการรัฐบาลเพื่อไทยยิ่งสบายใจก็ได้เต็มไปนี่ก็รอขี่คอใช่ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆวันนี้ก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างมุมมองหลายๆอย่างผมเห็นดร.เชนเนี่ยนะผมนึกถึงนั่นเลยสำเนาถูกต้องคุณสมชายมากเลยนะเป๊ะเลยโดยบุคลิกโดยท่าทางโดยเหมือนมากก็ปี้มากเลยอย่างนี้คุณผู้ชมครับนักข่าวมีการตั้งข้อสังเกตว่าในวันที่มีการเจรจาหรือหารวมตัวเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยช่วงเช้าอาจารย์เชนนะหมอวายโยแต่งกายด้วยชุดสีดำเหมือนคนอื่นๆนะเนี่ยวันนั้นนะแต่เมื่อถึงช่วงที่จะเข้าร่วมเฟรมถ่ายรูปหรือเปิดตัวเนี่ยกลับไปเปลี่ยนเสื้อสีแดงซึ่งทำให้ดูโดดเด่นและเป็นจุดสนใจอย่างมากท่ามกลางกลุ่มการเมืองไม่ใช่นี่คืออันนี้คือนักข่าวเป็นคนต้องใช่เขาต้องการแสดงว่าคุณแดงไม่พอใจเขาแสดงเขายังแดงอยู่นะครับคนอื่นเนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วไงแล้ววันนั้นทำไมโลโก้พรรคเป็นเปลี่ยนสีน้ำเงินผมถามเนี่ยทำไมเป็นสีน้ำเงินวันนั้นวันที่มาโลโก้พรรคจากแดงเปลี่ยนสีน้ำเงินอันนี้แหละคนเสื้อแดงรับไม่ได้ไงพอรับไม่ได้ทั้งหมดนี่ถ้าใส่เสื้อดำมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าผมนี่ยังแดงอยู่เอาแจ็คเก็ตแดงมาใส่ยังไงเขาอธิบายแล้วว่าเป็นช่วงไว้อะไรเขาเลยเปลี่ยนเป็นสีดำสีออกดำๆหน่อยน้ำเงินน่ะก็ใช่แล้วแต่ทำไมดร.เชนแดงก็ดร.เชนจะเห็นให้เห็นไงคุณเชื่อผมบ้างคุณไม่เคยเชื่อผมเลยเชื่อหมอวายโยเชื่อพี่เทพไทยบ้างเปล่านี่เขาคุณทินเขาน่าจะเชื่อนะไม่งั้นไม่เชิญมาบ่อยขนาดนี้ เปล่าครับผมอยากจะให้เชิญมาเพื่อแสดงความคิดเห็นแล้วก็วันไหนที่ผิดเนี่ยผมจะได้ผมยังไม่ผิดนะว่าไม่ใช่ผมยังไม่ผิดเนี่ยผมยืนยันนะแล้วถ้าผมเชิญหมอวายโยมาบ่อยๆมาแล้วเปล่าล่ะครับถ้าผมเชื่อหมอวายโยผมอยากให้หมอวายโยน่าจะว่างขึ้นแล้วล่ะขนาดนั้นเลยไม่ขนาดนั้นมั้งได้เชิญมาได้ครับนะก็ต้องรอดูต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับมาดูโหวตกันนิดนึง
เราค้างคาประเด็นอะไรอีกไหมฮะผมว่าผมครอบคลุมหมดแล้วนะวันนี้นะสำหรับความเคลื่อนไหววันนี้ล่าสุดนะครับไปดูโหวตกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามา 11,000 กว่าโหวตนะครับคุณคิดว่า 44 สสของพรรคส้มจะรอดหรือไม่นะครับรอดอยู่ที่ 22%ไม่รอดอยู่ที่ 67%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 11%นะฮะนี่คือความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่ชมรายการณตอนนี้นะฮะตั้งแต่ต้นรายการถึงตอนนี้คุณรู้สึกไงครับพอเจอตัวเลขนี้ดีกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย อ้าวเหรอผมคิดว่าอินทั่วไปแล้วเนี่ยคนน่าจะคิดว่ามีความเชื่อว่าน่าจะโดนกันหมดยกเข่งนะแบบ 98% อะไรประมาณนี้ด้วยซ้ำนะครับก็ยังมีเกิน1 ใน 5นะครับเอาจริงเอาแปลว่ามี2 ใน 3เนาะที่คิดว่าไม่รอดแน่ๆ 67%นะครับก็น้อยกว่าที่คิดนะอ๋อแสดงว่าคุณประหลาดใจกับตัวเลขนี้คุณคิดว่าน่าจะไม่รอดสูงกว่านี้ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเห็นคือมีความเชื่อไปแล้วเพราะอย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตกันไปแล้วนะเพราะว่าเราถูกอภิธิหารในเรื่องต่างๆมานะครับแล้วก็ถูกดีเซนซิไทซ์ทางการเมืองกันไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นทางด้านข้อกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันเราสามารถพิพากษาเนี่ยคนสามารถพิพากษาได้แล้วก่อนศาลโดยที่ไม่ต้องเรียนนิติศาสตร์บัณฑิตมาด้วยซ้ำรอดูกันต่อไปคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามที่โหวตกันเข้ามานะฮะรวมถึงคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับมีคนบอกว่าพี่เทพไทย I always see พี่เทพไทย at this program and sometime though he is co-host เขาบอกว่าพี่เป็นพิธีกรร่วมกับผมละเขาเจอพี่บ่อยเหลือเกินโอ้ยไม่มาตั้งนานแล้วไม่ได้เชิญมาผมมานานแล้วผมจะไปร่อนอยู่ช่องอื่นมันคุณไม่ได้มาเลยอ่ะเอาว่ากันไปต้องจุดธูปถึงจะได้มาเนี่ยนี่เชิงน้อยใจแล้วนะนี่เป็นการส่งสัญญาณเป็นการส่งสัญญาณแบบหนึ่งของนักการเมืองอดีตนักการเมืองนะครับขอบคุณมากครับพี่เทพไทยครับหมออายุครับขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือจบไม่ถึงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ